นี่เป็นข้อมูลจากทาง TED Talk นะคะซึ่งเฟิร์นเองมีโอกาสบังเอิญไปได้ฟังนะคะเป็นข้อมูลของคุณโรเบิร์ต บรอดิงเกอร์นะคะซึ่งเป็นผู้ในการโครงการศึกษาเรื่องพัฒนาการของผู้ใหญ่ของทางมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดนะคะเขาเคยเล่าให้ฟังไว้ตั้งแต่เมื่อเกือบ10 ปีก่อนแล้วนะคะแต่บังเอิญพอดีแรนดอมไปแล้วก็ได้ฟังแล้วรู้สึกว่าข้อมูลนี้ดีจังเลยอยากจะนำมาแบ่งปันให้กับแฟนๆลงทุนนิยมนะคะซึ่งเขาไปพูดในงาน TEDx Beacon Street นะคะถึงงานวิจัยที่บอกว่าเป็นงานวิจัยที่นานที่สุดในโลกแล้วก็ตั้งใจหาคำตอบเดียวเลยค่ะว่าอะไรคือที่มาของความสุขในชีวิตนะคะคุณลุงโรเบิร์ตเนี่ยเขาเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเวลาเราไปถามคนทั่วไปนะคะว่าเป้าหมายชีวิตของคุณคืออะไรเชื่อเหลือเกินว่าคำตอบนั้นจะไม่ค่อยหนีกันสักเท่าไหร่ค่ะคน Gen Y นะคะที่ตอนนี้ก็อายุสักประมาณ29-44 ปีนะคะเพราะว่าเขาเกิดในช่วงปี 1981 ถึง 1996 เนี่ยนะคะพอไปถามว่าเป้าหมายของคุณคืออะไร 80% ค่ะบอกว่ารวยคือขอแค่รวยนะคะนั่นคือเป้าหมายที่เขาต้องการส่วนอีก 50% นะคะเขาบอกว่าจริงๆแล้วไม่ใช่ความรวยที่เขาต้องการค่ะแต่เขาต้องการการมีชื่อเสียงดังนั้นเนี่ยนั่นเป็น2คำนะคะที่เป็นเหมือนสิ่งที่เราเชื่อว่าจะทำให้เรามีความสุขนะคะทีนี้เวลาเราพูดถึงความสุขที่ทำให้เรามีชื่อเสียงได้ทำให้เรารวยได้เนี่ยนะคะก็ต้องย้อนกลับไปว่าแล้วเราจะทำอย่างไรซึ่งคุณลุงโรเบิร์ตก็บอกว่าเวลาเราพูดถึงการทำงานเนี่ยหลายคนก็มักจะถูกปลูกฝังนะคะว่าเราควรจะทุ่มเทกับการทำงานผลักดันตัวเองให้เก่งขึ้นให้ดีขึ้นให้มีทักษะมากขึ้นเพื่อที่จะประสบความสำเร็จมากขึ้นนะคะและเราก็หวังว่านั่นแหละกำลังพาเราไปสู่ชีวิตที่ดีขึ้นค่ะแต่จริงๆแล้วทราบหรือเปล่าว่านั่นอาจจะเป็นแค่ภาพลวงตาก็ได้ทำไมถึงเป็นแบบนั้นเพราะว่าถ้าย้อนกลับไปลองตั้งคำถามดูนะคะว่างานวิจัยในแต่ละชิ้นนะคะที่มีการสอบถามผู้คนเนี่ยว่าคุณคิดยังไงกับเรื่องเหล่านี้คุณรู้สึกแบบไหนหลายๆครั้งนะคะคำตอบที่ได้รับเนี่ยอาจจะไม่ใช่คำตอบที่มาจากความรู้สึกจริงๆค่ะเพราะว่าหลายคนนะคะก็อาจจะลืมอดีตที่เคยผ่านมารู้สึกได้ว่าสิ่งที่เป็นความทรงจำนั้นไม่ชัดเจนเหมือนตอนที่เพิ่งเกิดเหตุการณ์นั้นขึ้นหรือไม่นะคะบางคนก็สร้างเรื่องขึ้นมาเพื่อตอบคำถามโดยตัวเองไม่รู้ด้วยซ้ำนะคะว่านั่นเป็นเรื่องที่ตัวเองแต่งขึ้นมาไม่ใช่เรื่องจริงนะคะทีนี้งานวิจัยเนี่ยก็เลยตั้งใจนะคะที่จะไปศึกษาไม่ใช่แค่ช่วงใดช่วงหนึ่งของชีวิตแล้วก็ย้อนไปถามอดีตหรือว่าคาดการณ์อนาคตของคนคนใดคนหนึ่งเท่านั้นค่ะเขาก็เลยอยากจะตีกรอบนะคะของงานวิจัยให้นานขึ้นเพื่อที่จะทำให้ได้ศึกษาแล้วก็เข้าใจคนคนนั้นจริงๆตั้งแต่วัยรุ่นไปจนถึงวัยชราเลยค่ะให้เขาเนี่ยตอบคำถามนะคะว่าตกลงแล้วอะไรกันแน่ที่ทำให้คุณมีความสุขในชีวิตนะคะการศึกษาในครั้งนี้นะคะเป็นการศึกษาพฤติกรรมของมนุษย์นะคะที่ทาง Harvard เขาทำการศึกษาชื่อว่า Harvard Study of Adult Development นะคะเขาทำการวิจัยเกี่ยวกับชีวิตของมนุษย์ซึ่งจริงๆแล้วคุณโรเบิร์ตเนี่ยเขาเป็นผู้อำนวยการศึกษานี้คนที่4นะคะคือมีหลายต่อหลายรุ่นที่ถูกส่งต่อกันมาโดยเขาใช้เวลารวมแล้วเนี่ย75 ปีด้วยกันค่ะในการศึกษาชีวิตของผู้คน724 คนนะคะแล้วเขาก็เน้นไปที่ผู้ชายค่ะโดยผู้ชายเหล่านี้เขาก็จะไปพูดคุยกับเขาตั้งแต่วัยรุ่นเลยนะคะทุกปีจะสอบถามไม่กี่คำถามละค่ะการทำงานเป็นอย่างไรชีวิตครอบครัวตอนนี้ล่ะสุขภาพของคุณล่ะแล้วก็พยายามทำความเข้าใจชีวิตของพวกเขาเหล่านั้นนะคะซึ่งก็ไม่ได้มีการคาดเดาแหละค่ะว่าชีวิตของเขาเหล่านั้นตั้งแต่วัยรุ่นจนถึงวัยชราจะเป็นอย่างไรการศึกษาแบบนี้ต้องบอกว่าไม่ได้หาได้ง่ายๆนะคะเพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยนะคะการศึกษาที่นานๆเนี่ยปกติใช้เวลา10 ปีก็มักจะต้องยุติหรือว่าจบการศึกษาไปด้วยหลายเหตุผลค่ะหนึ่งก็คือคนที่เข้าร่วมทำการศึกษาวิจัยเนี่ยอาจจะยกเลิกแล้วก็บอกว่าไม่ร่วมและไม่ตอบคำถามและไม่ให้ความร่วมมือแล้วนะคะก็เลยต้องปิดจ็อบไปหรือไม่นะคะก็คืองบในการทำวิจัยเนี่ยหมดไปค่ะเพราะว่าแต่ละปีก็ต้องใช้งบประมาณนะคะซึ่งก็อาจจะไม่มีใครให้
ฟันดิ้งต่อก็เลยทำให้ต้องยุติการวิจัยไปหรือบางครั้งนะคะนักวิจัยเองเนี่ยแหละค่ะที่เขาเนี่ยนะคะทำการศึกษามาสักระยะหนึ่งแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันมีประเด็นอื่นที่น่าสนใจมากกว่าเขาก็เลยเบี่ยงเบนประเด็นไปทำการศึกษาเรื่องอื่นแทนนั่นก็ทำให้งานวิจัยที่ผ่านๆมาไม่เคยถูกลากยาวมาจนถึง75 ปีเหมือนงานวิจัยชิ้นนี้นะคะแต่งานวิจัยชิ้นนี้ความน่าสนใจก็คือบรรดาคนที่ทำวิจัยเนี่ยเขาถูกส่งต่อมารุ่นต่อรุ่นนะคะอย่างที่บอกว่าคุณลุงโรเบิร์ตเองก็เป็นผู้อำนวยการวิจัยคนที่4แล้วนะคะและตอนนี้ยังมีคนที่ยังมีชีวิตอยู่ยังให้คำตอบเกี่ยวกับคำถามที่เคยถามตั้งแต่วัยรุ่นจนถึงปัจจุบันอยู่ราวๆสัก60 คนนะคะจาก700 กว่าคนนะคะดังนั้นสิ่งที่งานวิจัยชิ้นนี้ทำคือไม่ได้ทำเฉพาะคนที่เขาตั้งใจศึกษาตั้งแต่ต้นแต่เขาเริ่มไปสอบถามลูกๆของคนกลุ่มนี้นะคะทำให้ตอนนี้นะคะคนส่วนใหญ่ที่กำลังอยู่ในฐานะคนที่ถูกวิจัยแล้วก็มีการสอบถามข้อมูลเนี่ยอายุราว90 ปีแล้วค่ะส่วนถ้าไปดูลูกๆของเขาเนี่ยก็จะพบว่าลายล้อมไปด้วยเด็กๆนะคะรวมๆกันแล้วราว 2,000 คนด้วยกันนั่นก็แปลว่าแต่ละคนก็จะมีลูกมากกว่า1คนทำให้มีโอกาสพูดคุยได้มากขึ้นนั่นเองนะคะทีนี้หลายคนนะคะก็อาจจะถามต่อว่าแล้วใครกันนะที่เป็นกลุ่มตัวอย่างของการศึกษาในครั้งนี้700 กว่าคนในช่วงต้นๆเนี่ยนะคะงานนี้เนี่ยเขาศึกษาตั้งแต่ปี 1938 แล้วนะคะคน2 กลุ่มนี้ถือว่าแตกต่างกันชัดเจนค่ะกลุ่มแรกก็คือเป็นนักศึกษา Harvard นะคะซึ่งตอนที่เขาเข้าร่วมการศึกษาเนี่ยนะคะเขาอยู่ในมหาวิทยาลัยชั้นปีที่2นะคะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยนะคะเขาก็จบการศึกษาในช่วงสงครามโลกครั้งที่2พอดีเลยค่ะส่วนใหญ่ก็ต้องไปรับใช้ชาติหลังจากนั้นส่วนในกลุ่มหนึ่งนะคะกลุ่มที่2ก็คือเด็กชายจากย่านที่ยากจนที่สุดในบอสตันนะคะซึ่งถูกเลือกให้เข้าร่วมการศึกษาเพราะว่าพวกเขาเองเนี่ยมีความต่างจากกลุ่มแรกสิ้นเชิงนะคะพวกเขาเนี่ยเป็นคนที่มาจากครอบครัวที่มีปัญหาอย่างหนักหลายคนเนี่ยนะคะอาศัยอยู่ในแฟลตราคาถูกแล้วก็บางบ้านไม่มีน้ำประปาใช้ด้วยซ้ำนะคะทีนี้วิธีการก็คือเขาจะทำการสัมภาษณ์วัยรุ่น2 กลุ่มนี้นะคะด้วยคำถามเดียวกันมีการตรวจร่างกายเพื่อดูสุขภาพของเขาแล้วก็ไปพูดคุยกับคุณพ่อคุณแม่ของพวกเขาร่วมด้วยหลังจากนั้นนะคะพอพวกเขาเติบโตมาเป็นผู้ใหญ่นะคะเพราะว่าเขาใช้เวลาศึกษานานถึงกว่า70 ปีนะคะก็จะพบว่าแต่ละคนเนี่ยนะคะเติบโตไปในลักษณะที่บางทีก็คาดไม่ถึงค่ะบางคนเนี่ยเป็นคนที่ทำงานในโรงงานบางก็ไปเป็นทนายความนะคะบางก็เป็นช่างก่อสร้างบางคนเป็นคุณหมอค่ะหรือบางคนนะคะก็ได้เป็นประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาด้วยแต่เขาไม่ได้บอกนะคะว่าเป็นใครรวมถึงบางคนก็กลายเป็นคนติดเหล้าไปบางก็ป่วยเป็นผู้ป่วยจิตเวชนะคะหรือบางคนก็ไต่ระดับจากฐานะยากจนสุดๆเนี่ยนะคะไปสู่คนระดับบนของสังคมแล้วบางคนเนี่ยนะคะก็ตรงกันข้ามค่ะเคยอยู่ระดับบนที่สุดก็กลายเป็นตกต่ำลงมาสู่จุดต่ำสุดของชีวิตนะคะทีนี้หลายคนอยากรู้นะคะว่าแล้วตกลงเนี่ยนะคะเล่ามาทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยสุดท้ายนะคะบทเรียนที่ได้จากการศึกษา75 ปีนี้คืออะไรนะคะหลังจากพูดคุยกับคนทั้ง700 กว่าคนนี้พูดคุยกับคุณพ่อคุณแม่ของเขาแล้วก็ลูกของเขาเมื่อเวลาผ่านไปตลอด70 กว่าปีนะคะสิ่งที่เขาตั้งใจที่จะตอบโจทย์ตั้งแต่แรกก็คืออะไรนะทำให้คนเรามีความสุขที่สุดแล้วก็ทำให้สุขภาพข้างในดีด้วยจริงๆซึ่งคำตอบสุดท้ายนะคะมีแค่คำตอบเดียวค่ะคำตอบนั้นก็คือความสัมพันธ์ที่ดีนั่นเองค่ะความสัมพันธ์ที่ดีคือสิ่งที่ทำให้เรามีความสุขที่สุดและทำให้เรามีสุขภาพที่ดีด้วยนะคะซึ่งก็ถือว่าความสัมพันธ์ที่ว่ามีการเชื่อมโยงกับหลายมิติค่ะหนึ่งก็คือการเชื่อมโยงทางสังคมนั้นสำคัญต่อชีวิตอย่างมากนะคะคนที่มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับครอบครัวเพื่อนฝูงแล้วก็ชุมชนเนี่ยนะคะเขาจะมีความสุขมากกว่าสุขภาพดีกว่าอายุยืนกว่าด้วยตรงกันข้ามนะคะคำว่าความเหงาเนี่ยส่งผลร้ายแรงกว่าที่คิดนะคะคนที่โดดเดี่ยวจะมีความสุขน้อยลงสุขภาพแย่ลงและอายุก็สั้นกว่าคนอื่นๆในช่วงวัยเดียวกันอีกด้วยนะคะส่วนที่2ค่ะก็คือไม่ใช่แค่จำนวนของความสัมพันธ์นะคะหรือว่าเพื่อนที่อยู่รายล้อมคุณแต่มันหมายถึงคุณภาพของความสัมพันธ์นั้นด้วยโดยการอยู่ในความสัมพันธ์ที่มีความขัดแย้งสูงนะคะเช่นสมมติเรามีความสัมพันธ์กับคู่ชีวิตของเราแต่งงานไปแล้วเนี่ยแต่สุดท้ายกลับไม่มีความรักให้กันตรงกันข้ามทะเลาะกันตลอดเวลาเนี่ยนะคะแล้วก็ทำให้เกิดการไม่ไว้เนื้อเชื่อใจ
ใจอยู่กันไปก่อนไม่มีความสุขแบบนั้นนะคะอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่แย่กว่าการหย่าร้างซะอีกนะคะนอกจากนี้คนที่มีความสัมพันธ์ที่อบอุ่นนะคะมีผลการศึกษาที่ชี้ชัดว่าเขาจะสามารถอดทนกับความเจ็บปวดของร่างกายได้ดีกว่าเมื่อเทียบกับคนที่มีความสัมพันธ์ที่ไม่ดีค่ะนั่นจะเป็นผลว่าทำไมความสัมพันธ์ถึงมีผลกับสุขภาพด้วยนั่นเองนะคะส่วนประเด็นที่3ก็คือความสัมพันธ์ที่ดีเนี่ยนะคะช่วยปกป้องสมองของเราด้วยนะคะการศึกษาชิ้นนี้บอกว่าคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่มั่นคงเมื่อเขาอายุ80ปีความจำของเขาก็จะดีขึ้นไม่ได้เสื่อมถอยไปตามกาลเวลานะคะและแม้ว่าคนที่เป็นคู่รักบางคู่เนี่ยเขาอาจจะทะเลาะกันบ่อยนะคะอยู่ด้วยกันแต่ว่ามีปากมีเสียงกันตลอดเวลาเลยแต่อย่างน้อยถ้าพวกเขารู้ว่าแม้จะทะเลาะกันแต่ว่าถ้ามีปัญหาสามารถพึ่งพากันและกันได้ความสัมพันธ์นั้นไม่ได้ทำร้ายจิตใจก็อาจจะเป็นนิมิตหมายที่ดีกับการใช้ชีวิตร่วมกันก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นไม่ได้บอกว่าทะเลาะแล้วจะไม่ดีนะคะอยู่ที่ว่าทะเลาะแล้วเนี่ยถ้ามีปัญหาเรายังจับมือเรายังอยู่ข้างกันหรือเปล่าถ้าใช่ก็ไม่ถือว่าการทะเลาะนั้นเป็นประเด็นที่ร้ายแรงแต่อย่างใดค่ะทีนี้ถ้าเราเนี่ยนะคะจะใช้ชีวิตของเรานับจากนี้คำถามก็คือแล้วเราควรทำอย่างไรหลังจากศึกษางานวิจัย75ปีของฮาร์วาร์ดมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะสิ่งที่เป็นบทสรุป3อย่างนะคะที่อยากจะฝากเอาไว้ก็คืออย่างแรกค่ะแทนที่เราเนี่ยนะคะจะใช้เวลาอยู่กับหน้าจอนะคะไม่ว่าจะเป็นหน้าจอโทรศัพท์มือถือแท็บเล็ตหรือว่าคอมพิวเตอร์ของคุณเพื่อที่จะปฏิสัมพันธ์กับคนในโลกออนไลน์ลองพักจากหน้าจอนะคะแล้วก็ไปสร้างปฏิสัมพันธ์ไปมีความสัมพันธ์ที่ดีนะคะกับคนในโลกจริงๆนะคะแบบ face to face มากขึ้นไม่ว่าจะเป็นคนรักคนในครอบครัวเพื่อนฝูงหรือว่าคนในชุมชนก็ตามแต่นะคะนั่นน่าจะช่วยให้เรามีความสุขได้มากขึ้นแล้วก็มีสุขภาพที่ดีขึ้นได้ในระยะยาวค่ะ2ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยนะคะเราควรเติมชีวิตชีวาให้กับความสัมพันธ์ของเราบ้างนะคะไม่ว่าจะเป็นการออกไปเดินเล่นด้วยกันกับคนในครอบครัวหรือว่าคนรักนะคะหรือว่าหาอะไรทำที่เป็นกิจกรรมร่วมกันสักหน่อยนะคะเพราะนั้นก็จะทำให้ความสัมพันธ์ในระยะยาวดีขึ้นได้อย่างมีนัยสำคัญและสุดท้ายนะคะลองติดต่อกลับไปหาคนที่คุณไม่ได้คุยด้วยนานๆเหลือเกินนะคะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนตั้งแต่สมัยมัธยมมหาวิทยาลัยที่ทำงานเก่าที่เคยซี้กันมากๆนะคะแต่แล้วพอเวลาผ่านไปภาระหน้าที่ความรับผิดชอบที่ใหญ่ขึ้นทำให้เราไม่ได้ค่อยกลับมาเจอกันไม่คุยกันแล้วก็หัวเราะกันเหมือนเดิมสักเท่าไหร่ลองติดต่อแล้วก็กลับมาพูดคุยกันนะคะเพื่อสานความสัมพันธ์ให้ดียิ่งขึ้นก็น่าจะดีด้วยนะคะซึ่งเรื่องนี้นะคะทางด้านของมาร์ค ทเวนค่ะนามปากกาของซามูเอล แลงฮอร์น ครีแมนนักเขียนชาวอเมริกันเขาบอกแบบนี้ค่ะบอกว่าจริงๆแล้วชีวิตของเราเนี่ยนะคะมันสั้นเกินไปสำหรับความขัดแย้งและความเสียใจนะคะดังนั้นจงใช้เวลาของคุณไปกับสิ่งที่ทำให้คุณมีแต่ความรักน่าจะดีกว่าค่ะเพราะว่าชีวิตที่ดีนั้นถูกสร้างขึ้นจากความสัมพันธ์ที่ดีนั่นเองนะคะดังนั้นถ้าคุณมีเวลา24ชั่วโมงนะคะอย่าลืมนะคะว่าคุณไม่ควรที่จะแบ่งแม้แต่เสี้ยวเวลาเนี่ยไปโมโหไปโกรธไปไม่พอใจหรือว่าไปทะเลาะกับใครนะคะตรงกันข้ามเราควรแบ่งเวลาที่มีอยู่อย่างจำกัดนะคะไปสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้างน่าจะดีสักกว่าดังนั้นวันนี้นะคะสุดท้ายลองกลับไปถามตัวเองนะคะว่าเราได้ทำอะไรเพื่อสานความสัมพันธ์ให้ดีขึ้นแล้วหรือยังถ้าวันนี้ยังไม่ทำเริ่มต้นได้นะคะแค่ส่งข้อความไปพูดคุยกับใครสักคนหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยคิดถึงจังเลยไม่เจอกันตั้งนานไหนมาเจอกันสักหน่อยสิซึ่งถ้าเราทำแบบนี้ได้ทุกๆวันนะคะไม่ใช่แค่เราที่จะมีความสุขในระหว่างที่เราทำนะคะแต่นั่นจะกลายเป็นการสะสมแต้มความสุขของเราไปยังคนรอบข้างแล้วก็ให้กับตัวเราในอนาคตด้วยนะคะเพราะว่างานวิจัยบอกชัดทีเดียวค่ะว่าสุดท้ายแล้วขออย่างเดียวค่ะถ้าคุณมีความสัมพันธ์ที่ดีคุณจะมีความสุขแน่นอนในวัยที่คุณอายุมากขึ้นแล้วก็จะทำให้คุณมีสุขภาพที่ดีด้วยทั้งกายทั้งใจเลยค่ะขึ้นชื่อว่าปรมาจารย์ด้านการลงทุนนะคะ3คนนี้ไม่ได้เก่งเรื่องการลงทุนเพียงอย่างเดียวนะคะแต่ว่าเขายังเข้าใจความกลัวของคนที่กำลังจะเกษียณหรือว่าคนที่เกษียณแล้วเกี่ยวกับเรื่องเงินด้วยนะคะและเขาสามารถเปลี่ยนความกลัวเหล่านั้นให้เป็นพลังของการวางแผนและทำให้เกษียณสุขได้ไม่ยากดังนั้นลงทุนนิยมเกษียณสุขวันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะพามาฟังเคล็ดลับเกษียณสุขของทั้ง3คนกันนะคะเริ่มจากคนแรกคุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์กันก่อนเลยค่ะคุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์นะคะ
เคยบอกเคล็ดลับเอาไว้นะคะว่าจริงๆแล้วมีหลักการง่ายๆเพียงแค่2วิธีค่ะที่ทำให้เราสามารถเกษียณได้อย่างมีความสุขนะคะซึ่งนั่นคือสิ่งที่เขาเคยเขียนไว้ในจดหมายที่เขียนให้กับผู้ถือหุ้น Berkshire Hathaway ในปี 2013 ประมาณสัก10 กว่าปีแล้วนะคะบอกว่าถ้าเขาเสียชีวิตเนี่ยเขาจะแนะนำให้ผู้ดูแลทรัพย์สินของภรรยาลงทุนด้วยสูตรง่ายๆค่ะข้อแรกก็คือ 90% ของเงินทั้งหมดไปลงทุนในกองทุนดัชนีคือ S&P 500 และข้อที่ 2 10% ที่เหลือนะคะจะเก็บไว้ในเงินสดหรือว่าพันธบัตรรัฐบาลระยะสั้นเหตุผลที่วอร์เรน บัฟเฟตต์เลือกลงทุนแบบนี้นะคะเพราะเขามองว่าหุ้นนั่นแหละคือสินทรัพย์ที่ให้ผลตอบแทนที่ดีที่สุดในระยะยาวแต่ว่าระหว่างทางก็อาจจะมีความผันผวนอยู่บ้างนะคะดังนั้นเขาก็เลยแบ่งเงินประมาณสัก 10% ตรงนี้เอาไว้เพื่อเป็นกันชนเวลาเกิดวิกฤตค่ะอย่างเช่นถ้าบางช่วงเวลานะคะเราเห็นตลาดหุ้นเนี่ยร่วงลงมาราว 20-30% นะคะแทนที่จะต้องพยายามขายหุ้นออกเพื่อนำเงินมาใช้จ่ายในวัยหลังเกษียณสิ่งที่เกิดขึ้นคือเราสามารถใช้เงินสดในการพยุงรายได้ของตัวเราได้ระยะหนึ่งเลยทีเดียวและหลังจากนั้นนะคะพอตลาดเริ่มฟื้นตัวก็ค่อยกลับไปถอนเงินออกจากพอร์ตได้เช่นเดียวกันนะคะซึ่งนั่นก็จะทำให้เราไม่ได้ขาดทุนมากนะเพราะว่าเราไม่ได้ขายตอนหุ้นร่วงหนักๆนั่นเองคุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์นะคะเข้าใจดีว่าเวลาคนที่เกษียณแล้วก็ลงทุนเนี่ยนะคะเขาก็ต้องการสภาพคล่องหรือว่าเงินสดเข้ามาใช้จ่ายดังนั้นสิ่งที่เขาต้องการทำก็คือเขาต้องเอาเงินเนี่ยออกจากการลงทุนบ้างก็ถอนดอกเบี้ยออกมาบ้างก็ขายบางส่วนของกองทุนรวมหรือบางส่วนของหุ้นออกมาเพื่อเป็นการใช้จ่ายนะคะอย่างเช่นถ้าเราต้องการใช้เงินเดือนละประมาณสัก 40,000 บาทนะคะแต่ว่าเงินที่ได้จากการปันผลของหุ้นของกองทุนรวมนั้นเนี่ยอาจจะอยู่ที่แค่ประมาณเดือนละ 30,000 บาททีนี้คำถามคือแล้วอีก 10,000 บาทจะมาจากไหนซึ่งโดยปกติหลายคนก็ตัดสินใจที่จะไปขายตัวทุนออกมาด้วย 10,000 บาทนะคะเพื่อให้ครบ 40,000 บาทในการใช้จ่ายในชีวิตประจำวันแต่ว่าถ้าเป็นช่วงจังหวะที่ตลาดหุ้นเนี่ยร่วงลงหนักๆนะคะไม่ว่าจะเป็น 20% หรือว่า 30% ที่ตลาดเข้าสู่ภาวะตลาดหมีแล้วก็อาจจะทำให้เราต้องขายส่วนขาดทุนเนี่ยออกมาในจำนวนมากเพื่อให้ได้เงินเท่าเดิมนะคะและนั่นก็จะเป็นวงจรที่ค่อนข้างอันตรายทีเดียวเพราะว่าจะทำให้ทุนของเราหรือว่าทำให้พอร์ตของเราเนี่ยยุบตัวลงไปมากขึ้นเมื่อเวลาผ่านไปดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะก็คือการมีกันชนหรือว่าบัฟเฟอร์ส่วนที่2ประมาณ 10% ค่ะที่คุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์บอกว่านั่นแหละเป็นตัวช่วยที่จะถ่วงเวลาเอาไว้ทำให้เราเนี่ยไม่ต้องรีบขายแม้เวลาที่ตลาดเกิดแพนิคตลาดเกิดวิกฤตหรือว่าเราขายตอนที่ขาดทุนนะคะพอร์ตของเราจะได้อยู่รอดแล้วก็ยังเติบโตได้ในระยะยาวนั่นเองโดยสรุปแล้วนะคะจริงๆแล้ววิธีการของคุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์ไม่ได้ซ้ำซ้อนอะไรเลยนะคะจำไว้2ข้อค่ะส่วนแรก 90% ไปลงทุนในกองทุนดัชนีอย่าง S&P 500 และส่วนที่ 20% นะคะเก็บไว้เป็นสภาพคล่องไม่ว่าจะเป็นเงินสดหรือว่าพันธบัตรรัฐบาลระยะสั้นที่มีความผันผวนต่ำๆนะคะจะได้เป็นกันชนแล้วก็เป็นการถ่วงเวลาในช่วงตลาดเกิดภาวะวิกฤตนั่นเองนะคะถ้าเราทำได้แบบนี้แล้วก็มีวินัยกับพอร์ตโฟลิโอของเรารับรองนะคะว่าเราก็จะเกษียณสุขได้แล้วก็มั่นคงได้ไม่ยากนะคะตามสไตล์ของคุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์ค่ะเลเจนด์ของโลกการลงทุนคนที่2ก็คือคุณปู่ชารีมังเกอร์นะคะซึ่งเขาเพิ่งจากโลกนี้ไปในวัย99 ปีในปลายปี 2023 นะคะแต่สิ่งที่เขาฝากไว้กับโลกใบนี้มากมายเหลือเกินค่ะไม่ใช่แค่มิติของเรื่องการลงทุนเท่านั้นนะคะแต่ยังหมายรวมถึงวิธีคิด mindset รวมถึงสิ่งที่เขาทำให้เป็นแบบอย่างด้วยนะคะคุณปู่ชารีมังเกอร์เคยบอกเอาไว้นะคะว่าถ้าคุณอยากรวยไม่ใช่คุณต้องทำให้มากขึ้นตรงกันข้ามคุณต้องหลีกเลี่ยงความเสี่ยงให้มากขึ้นนะคะถามว่าทำไมคุณปู่ถึงพูดแบบนี้นะคะหลักคิดของคุณปู่ชารีมังเกอร์ก็คือหลีกเลี่ยงหนทางล้มเหลวแบบที่เกิดขึ้นทั่วๆไปค่ะโดยคุณปู่เคยพูดนะคะว่าจงสอนผมนะว่าอะไรคือวิธีเล่นโป๊กเกอร์ในแบบผิดๆแล้วผมจะไม่ทำตามเด็ดขาดเห็นไหมคะว่าคุณปู่คิดกลับด้านกับคนทั่วไปเลยนะคะหลายคนมักจะบอกว่าสอนผมสิว่าวิธีเล่นโป๊กเกอร์ให้ชนะ
ให้เป็น the winner คืออย่างไรและผมจะทำตามแต่คุณปู่ทำตรงกันข้ามนะคะคุณปู่จะเรียนรู้สิ่งที่ไม่ควรทำสิ่งที่เป็นความเสี่ยงสิ่งที่ควรหลีกเลี่ยงแล้วก็จะหลีกเลี่ยงสิ่งนั้นให้มากที่สุดนะคะหลักคิดของเขาเนี่ยก็คือเขาจะมีความระมัดระวังสูงมากในการตัดสินใจในทุกๆเรื่องนะคะรวมถึงเป็นการใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายบ้านที่คุณปู่ชาลีมังเกอร์อาศัยอยู่นะคะเป็นหลังเดิมมาเป็นเวลา70 ปีแล้วค่ะคุณปู่ชาลีมังเกอร์บอกไว้นะคะว่าใครที่ใช้ชีวิตแบบฟุ่มเฟือยเนี่ยกำลังเดินทางเข้าสู่หนทางแห่งความทุกข์นะคะยกตัวอย่างก็คือคู่ซีของเขาคุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์ค่ะมีช่วงหนึ่งนะคะที่คุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ยอยากซื้อเครื่องบินลำใหม่นะคะแต่ว่าคุณปู่ชาลีมังเกอร์เบรกเอาไว้ค่ะบอกว่านั่นเป็นการใช้เงินที่เกินจำเป็นเห็นแบบนี้แล้วนะคะสิ่งที่เราสัมผัสได้ชัดเจนก็คือคุณปู่ชาลีมังเกอร์พยายามหลีกเลี่ยงความบ้าคลั่งที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นความบ้าคลั่งในตลาดหรือว่าการใช้เงินเกินตัวในหลายๆเรื่องค่ะยกตัวอย่างความบ้าคลั่งในตลาดนะคะคุณปู่ชาลีมังเกอร์เคยพูดถึงตัวคริปโตเคอเรนซีค่ะโดยบอกว่าให้เลี่ยงความบ้าให้มากที่สุดเพราะว่ามันมีอยู่มากกว่าที่คุณคิดและเป็นสิ่งที่คุณจะหลงเข้าไปได้ง่ายมากนั่นจึงเป็นเหตุผลนะคะว่าทำไมคุณปู่ชาลีมังเกอร์ถึงไม่ลงทุนในคริปโตเคอเรนซีเลยโดยสรุปแล้วนะคะเราก็เลยเห็นเลเจนด์อย่างคุณปู่ชาลีมังเกอร์เนี่ยนะคะเขาประสบความสำเร็จด้วยการใช้ชีวิตแบบไม่ตามกระแสนะคะรวมถึงเขายืนหยัดในการเป็นตัวของตัวเองอย่างมากทีเดียวใช้ชีวิตอย่างมีสติระมัดระวังไม่ประมาทรวมถึงรู้จักที่จะหลีกเลี่ยงสิ่งที่ไม่จำเป็นนะคะการเลี่ยงการใช้จ่ายแบบฟุ่มเฟือยการเลี่ยงสิ่งที่ทำให้รู้สึกว่ามันเกิดความบ้าคลั่งจนเกินไปหรือการเลี่ยงตามกระแสสิ่งเหล่านี้แหละที่ทำให้คุณปู่ชาลีมังเกอร์เกษียณได้อย่างมีความสุขแล้วก็แนะนำพวกเราในฐานะคนรุ่นหลังๆด้วยค่ะคนที่3นะคะอาจจะเป็นคนที่เยาว์วัยที่สุดนะคะเมื่อเทียบกับทั้งคุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์แล้วก็คุณปู่ชาลีมังเกอร์นั่นก็คือเรย์ ดาริโอนั่นเองนะคะแต่เขาก็ถือว่าเป็นบุคคลในตำนานเรื่องของการลงทุนใน hedge fund นะคะโดยเรย์ ดาริโอเองนะคะเป็นผู้ก่อตั้งกองทุน hedge fund ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะชื่อว่า Bridgewater Associates นะคะแล้วก็เป็นผู้เขียนหนังสือขายดีที่ชื่อว่า Principles นั่นเองค่ะแนวคิดหลักของเขานะคะเขาบอกว่าถ้าไม่อยากให้เงินสูญหายต้องทำแบบนี้ค่ะเขาบอกเลยว่าสิ่งสำคัญที่สุดมี3อย่างนะคะ1คือวินัยทางการเงิน2คือการคิดอย่างมีเหตุผลและ3คือการวางแผนระยะยาวค่ะเขาเคยเตือนนะคะบอกว่าคนเราเนี่ยมักจะยึดติดกับสิ่งที่เรียกว่าเป็น recency bias นะคะก็คือสิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้นอย่างเช่นนะคะเวลาเราเห็นตลาดหุ้นขึ้นแรงๆเนี่ยเราก็มักจะยึดติดค่ะแล้วก็คิดว่าเนี่ยจะเป็นแบบนี้ไปตลอดนะคะหมายความว่าตลาดหุ้นจะมีแต่ขึ้นกับขึ้นและจะไม่มีวันลงซึ่งการยึดติดแบบนี้อาจจะทำให้เกิดความเสี่ยงแล้วก็เป็นการประมาทมากจนเกินไปและอาจนำไปสู่ความผิดพลาดได้เช่นกันสิ่งที่เรเดโรแนะนำนะคะก็คือสำหรับใครที่ใกล้เกษียณนั้นให้ทำ4อย่างด้วยกันค่ะอย่างแรกคือต้องกระจายความเสี่ยงอย่างมีระบบนะคะเขาถือว่าเป็นผู้นำแนวคิดของ all weather portfolio ค่ะซึ่งเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยการลงทุนนะคะควรจะกระจายการลงทุนให้สามารถทนต่อทุกสภาวะตลาดได้ก็คือ all weather นั่นเองนะคะแล้วก็ทนได้ทั้งภาวะเศรษฐกิจเงินเฟ้อและเงินฝืดด้วย2ค่ะก็คือต้องคิดก่อนตัดสินใจโดยใช้2ขั้นตอนในการลงทุนนะคะเขาบอกขั้นตอนแรกต้องเรียนรู้ก่อนและขั้นตอนที่2ค่อยตัดสินใจนะคะอย่างรีบตัดสินใจจงเรียนรู้ก่อนตัดสินใจเสมอค่ะ3ก็คือให้ระวังอารมณ์ให้ดีนะคะเพราะอย่าลืมว่าสิ่งที่ drive ตลาดมาในรอบหลาย10แล้วก็นับร้อยปีก็คืออารมณ์2อารมณ์ด้วยกันความกลัวกับความโลภค่ะ2อารมณ์นี้แหละค่ะที่จะทำให้เราตัดสินใจผิดพลาดนะคะดังนั้นสิ่งสำคัญก็คือเวลาจะตัดสินใจจงใช้เหตุผลอย่าใช้อารมณ์ค่ะและข้อที่4นะคะที่เขาแนะนำคืออย่าตามกระแสค่ะคือเรเดโอบอกเลยนะคะว่าการคิดตามคนส่วนใหญ่เนี่ยมักจะทำให้เราไม่ประสบความสำเร็จในระยะยาวคือเขาคิดแบบไหนเราก็อุปทานหมู่คิดไปแบบเขาทำไปแบบเขานะคะซึ่งแบบนั้นกลายเป็นความเสี่ยงนะคะแล้วก็ทำให้เราเองอาจจะไม่ได้ตามเป้าหมายทางการเงินที่เราตั้งใจเอาไว้นั่นเองนะคะ
นอกจากนี้นะคะทางเรเดโอยังบอกด้วยว่าผู้สูงวัยเนี่ยนะคะไม่ควรที่จะหยุดพัฒนาก็แน่นอนนะคะว่าพอเราอายุมากขึ้นนะคะเราอาจจะมีความเหนื่อยล้าด้วยร่างกายด้วยจิตใจเราด้วยนะคะก็อาจจะทำให้เราไม่ค่อยอยากจะไปเรียนรู้สิ่งใหม่ๆสักเท่าไหร่แต่ว่าเรเดโอบอกว่าสิ่งนี้อาจจะไม่ถูกต้องนักนะคะเพราะว่าการที่เราเนี่ยยึดติดกับคอมฟอร์ทโซนของตัวเองถ้าเป็นแบบนั้นเราก็จะไม่ได้พัฒนาทั้งร่างกายแล้วก็สมองของเราสิ่งที่เขาแนะนำนะคะก็คืออยากให้คนที่เกษียณแล้วเนี่ยเผชิญกับความท้าทายใหม่ๆนะคะเพื่อที่จะพัฒนาตัวเองให้เติบโตขึ้นทั้งเรื่องของชีวิตแล้วก็การเงินด้วยค่ะโดยสรุปแล้วนะคะเรเดโรก็เลยบอกไว้นะคะว่าถ้าใครอยากจะเกษียณสุขนะคะเราต้องมีสติมีวินัยต้องคิดอย่างมีเหตุผลนะคะใช้เหตุผลอย่าใช้อารมณ์นะคะรวมถึงต้องยึดมั่นในเป้าหมายระยะยาวและไม่หยุดพัฒนาตัวเองด้วยนะคะเราจะได้เป็นคนที่เกษียณสุขอย่างมั่นคงนั่นเองค่ะโดยสรุปแล้วนะคะถ้าจะพูดเป็นสักประโยคหนึ่งนะคะของคนที่เป็นตำนานด้านการลงทุนทั้ง3คนที่พูดถึงคำแนะนำในการเกษียณสุขนะคะเราอาจจะพอสรุปได้ค่ะว่าคุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์แนะนำสัดส่วน 90-10 นะคะสำหรับใครที่อยากจะลงทุนในวัยเกษียณ 90 กับกองทุนดัชนีอย่าง S&P 500 และ 10 ในเงินสดหรือว่าพันธบัตรรัฐบาลระยะสั้นคุณปู่เชเรบังเกอร์นะคะบอกชัดทีเดียวนะคะว่าเลี่ยงความเสี่ยงเอาไว้รวมถึงทำสวนกระแสน่าจะดีที่สุดค่ะส่วนเรเดโอนะคะก็บอกชัดทีเดียวนะคะในหลายด้านแต่สิ่งที่โดดเด่นที่สุดก็คือจงใช้เหตุผลอย่าใช้อารมณ์และจงเรียนรู้ก่อนการตัดสินใจนะคะเชื่อว่าคำแนะนำเหล่านี้จะเป็นประโยชน์มากๆสำหรับเราทุกคนที่กำลังวางแผนเกษียณสุขไม่ว่าคุณจะอยู่ในวัย 20 บวก 30 บวก 40 บวกหรือ 50 บวกหรือแม้แต่คนที่เกษียณแล้วก็ตามค่ะถ้าพูดถึงการเกษียณเร็วเชื่อว่าเป็นความฝันของใครหลายคนนะคะวันนี้ฝนเลยหยิบเรื่องราวของคนคนหนึ่งนะคะเขาชื่อว่าจามาล โรบินสันค่ะตอนนี้เขาอายุ40 ปีนะคะซึ่งเขาเนี่ยตั้งใจอยากจะเกษียณเร็วตั้งแต่ตอนที่เขาเด็กๆแล้วค่ะอายุ17 ปีก็ตั้งเป้าแล้วนะคะว่าอยากจะเกษียณก่อนกำหนดแต่ว่าอาจจะไม่ได้มีไทม์ไลน์ชัดเจนนะคะว่าเกษียณตอนไหนจนกระทั่งเขาสามารถเกษียณได้ในวัย39 ปีเท่านั้นเองนะคะจามาลเองนะคะเขาเป็นคนอเมริกันนะคะแล้วก็เขาลาออกจากบริษัทเทคโนโลยีที่เขาทำงานพร้อมกับทรัพย์สินเนี่ยประมาณสัก3.6 ล้านดอลลาร์สหรัฐคิดเป็นเงินไทยก็กว่า120 ล้านบาททีเดียวนะคะซึ่งเขาก็มีทรัพย์สินเนี่ยอยู่ทั้งในส่วนของเงินฝากแล้วก็ในส่วนของสินทรัพย์การลงทุนค่ะจามาลเนี่ยนะคะเขาถือว่าเป็นคนที่เกิดในรัฐจอร์เจียค่ะแล้วก็ย้ายไปหลายที่ทีเดียวนะคะไปอยู่เม็กซิโกซิตี้ไปอยู่ปารีสแล้วก็สุดท้ายไปอยู่ที่ดูไบแล้วก็ตัดสินใจปักหลักที่ดูไบเลยนะคะตอนที่เขาปักหลักนั้นเขาตั้งใจไปทำงานค่ะแต่แล้วท้ายที่สุดเขาก็ตัดสินใจอยู่ยาวจนถึงวันนี้เรื่องราวของเขานะคะถูกเผยแพร่ใน CNBC Make It นะคะซึ่งเป็นบทสัมภาษณ์ที่พูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของการวางแผนเกษียณว่าทำไมถึงทำได้สำเร็จและชีวิตหลังวัยเกษียณเร็วของเขานั้นให้บทเรียนอะไรกับเขาบ้างค่ะก่อนที่เราจะไปดูบทเรียนหลังวัยเกษียณของเขานะคะมาดูกันก่อนว่าแล้วทำไมเขาเกษียณได้เร็วแบบนี้คำตอบง่ายมากเลยนะคะคือเขาเนี่ยเป็นคนที่ทำงานหนักมากแต่ไม่เพียงเท่านั้นค่ะเขาเป็นคนที่ออมเก่งมากมาดูเรื่องการทำงานหนักของเขาก่อนนะคะจามาลเนี่ยเขาเริ่มต้นทำงานนะคะตั้งแต่อายุ14 ปีค่ะเขาตัดสินใจไปเป็นพานโรงที่โบสถ์นะคะหลังจากนั้นก็หารายได้หลากหลายช่องทางทีเดียวไม่ว่าจะเป็นร้านฟาสต์ฟู้ดที่เขาทำตลอดช่วงที่เขาเรียนมัธยมกับมหาวิทยาลัยหลังจากนั้นนะคะเขาก็ตัดสินใจไปเป็นมนุษย์เงินเดือนเนี่ยแหละค่ะทำงานรับรายได้ประจำนะคะให้กับบริษัทที่อยู่ในอุตสาหกรรมพลังงานตอนนั้นรายได้ก้อนแรกๆของเขาที่ได้แบบเต็มเดือนเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 41,000 ดอลลาร์สหรัฐต่อปีนะคะหรือราวปีหนึ่ง1,350,000 บาทคิดกลมๆก็ประมาณสักเดือนหนึ่งกว่า 100,000 บาทนั่นเองนั่นคือสิ่งที่เขาทำมาตั้งแต่ยุคแรกของการทำงานหลังจากนั้นนะคะเขาก็ไปทำงานสายเทคโนโลยีนะคะซึ่งก็เป็นงานสุดท้ายก่อนที่เขาจะสามารถเกษียณได้เนื่องจากว่างานในสายเทคโนโลยีนั้นเขาได้รายได้สูงทีเดียวนะคะจามาลเนี่ยเขาเป็นผู้บริหารเกี่ยวกับ AI ค่ะสร้างรายได้ปีหนึ่งเนี่ย1,100,000 ดอลลาร์สหรัฐหรือปีหนึ่งราว37 ล้านบาทเลยนะคะหรือคิดง่ายๆก็คือแต่ละเดือนเนี่ยเขาได้รายได้ถึงกว่า 300,000 บาทนั่นเองและนั่นก็เป็นเหตุผลนะคะที่ทำไมเขาสามารถเกษียณได้เร็วแต่ไม่ใช่เพียงแค่เหตุผลเดียวค่ะเพราะนอกจากเขาหาเงินได้เยอะแล้วเขายังเก็บออมเยอะมากๆเลยนะคะจามาล
าวเนี่ยนะคะเขาบอกว่าเขาใช้เงินแค่ 10% ของรายได้เท่านั้นเองนะคะแล้วเขาก็ทำแบบนี้มาตั้งแต่รายได้น้อยๆจนกระทั่งรายได้เยอะๆเลยนะคะนั่นแปลว่า 90% ของเงินที่เขาหาได้นั้นเขานำไปเก็บออมแล้วก็นำไปลงทุนนะคะแล้วนั่นก็เลยทำให้เขาสามารถประสบความสำเร็จเกษียณได้เร็วเพราะว่าเขาออมหนักมากถึง 90% ของรายได้และนั่นก็เป็นสิ่งที่เขาตั้งใจไว้ตั้งแต่ต้นเพราะว่าเขาอยากจะเกษียณเร็วนั่นเองและสุดท้ายเขาก็ทำได้ในวัย39 ปีค่ะหลังจากชีวิตในวัยเกษียณของเขาเริ่มต้นในวัยเลข3นะคะคืออายุ39 ปีหลายคนอยากรู้นะคะว่าเขารู้สึกอย่างไรเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าพูดถึงการเกษียณใครต่อใครอาจจะนึกนะคะว่าเกษียณก็คือเท่ากับปลายทางหรือว่าเป็น destination นะคะคือเป็นจุดหมายปลายทางที่เราอยากจะไปให้ถึงแต่ว่าจะมามองต่างค่ะเขาบอกจริงๆแล้วเกษียณเนี่ยคือช่วงเวลาใหม่ของชีวิตค่ะ It's really a new phase of life นะคะเพราะนั่นไม่ใช่หมายถึงจุดสุดท้ายแต่นั่นคือจุดเริ่มต้นใหม่ด้วยซ้ำจะมาบอกนะคะว่าหลายคนนะคิดว่าพวกเขาจะเกษียณและหลังจากนั้นนะคะก็คิดว่าการเดินทางสิ้นสุดลงแล้วและจะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขแต่ในความเป็นจริงมันไม่เป็นแบบนั้นเลยค่ะโดยเขาบอกนะคะว่าถ้าคุณเนี่ยวางแผนมาทั้งชีวิตเลยนะคะเพื่อที่จะแต่งงานแต่แล้วนะคะคุณวางแผนแค่ถึงวันแต่งงานแต่ไม่มีแผนหลังจากวันที่คุณแต่งงานแล้วนั่นเท่ากับว่าคุณกำลังพลาดอะไรสำคัญในชีวิตไปอีกเยอะเลยค่ะซึ่งก็เหมือนกับเรื่องราวของการเกษียณค่ะใครหลายคนวางแผนที่จะเกษียณโดยเฉพาะคนที่ติดตามซีรีส์เกษียณสุขนะคะก็ตั้งใจว่าเราอยากเกษียณอย่างมีความสุขใช่ไหมคะแต่ลืมไปว่าสิ่งที่สำคัญกว่านั้นก็คือชีวิตหลังวัยเกษียณหรือว่าชีวิตหลังการแต่งงานค่ะเพราะว่าการแต่งงานที่มีความสุขที่สุดอย่างที่เราเคยเห็นตามหน้าข่าวไม่ว่าจะบ้านเราหรือต่างประเทศนะคะแม้จะจัดงานแต่งใหญ่โตมีแขกเรือมากมายมาเป็นสักขีพยานรักแล้วก็ตลอดเจอร์นี่ของเส้นทางรักก่อนมาถึงวันแต่งงานจะเต็มไปด้วยกลีบกุหลาบแต่ใครจะทราบนะคะว่าหลังการแต่งงานจะเป็นแบบนั้นการเกษียณก็เหมือนกันค่ะแม้เราจะวางแผนเกษียณมาดีเท่าไหร่นะคะแต่ถ้าเราไม่เคยวางแผนชีวิตหลังวัยเกษียณเลยนั่นก็อาจจะไม่ได้เป็นการการันตีว่าคุณเกษียณสุขแล้วหลังเกษียณของคุณจะมีความสุขค่ะซึ่งเรื่องราวในลักษณะนี้นะคะจะมาเขายกตัวอย่างค่ะว่าถ้าคุณเนี่ยอยากจะมีความสุขทั้งในวันที่คุณเกษียณแล้วก็ชีวิตหลังวัยเกษียณสิ่งสำคัญที่ต้องทำก็คือต้องหาอะไรทำในช่วงที่คุณเกษียณแล้วค่ะเพื่อที่คุณจะได้รู้สึกเติมเต็มเหมือนกับตอนทำงานอยู่นะคะเพราะว่าตอนที่เรากำลังทำงานกันเนี่ยนะคะเราก็จะรู้สึกว่าชีวิตมีความหมายได้รับการยอมรับทุกครั้งที่เราแก้ปัญหาได้สำเร็จหรือว่าทำโปรเจกต์ใดประสบความสำเร็จเราจะมีความภาคภูมิใจในตัวเองนะคะแต่พอเกษียณแล้วมันอาจจะไม่ได้มีโมเมนต์แบบนั้นทำให้ใครหลายคนรู้สึกเหมือนขาดอะไรไปรู้สึกเหมือนสูญเสียตัวตนบางอย่างไปนะคะดังนั้นสิ่งสำคัญคือเราต้องหาอะไรทำหลังการเกษียณด้วยนะคะส่วนตัวของจามาลก็ทำอะไรล่ะต้องบอกว่าก่อนหน้านี้ที่เราคุยกันไปนะคะเขาเคยทำงานทั้งในอุตสาหกรรมเทคโนโลยีทำงานในอุตสาหกรรมพลังงานแต่ว่าวัยหลังเกษียณที่เขาสามารถเป็นอิสระแล้วเนี่ยเขาไม่ได้ทำสิ่งเหล่านั้นเลยนะคะเขาบอกว่าเขาใช้เวลาไปกับสิ่งที่เขาสนใจค่ะไม่ว่าจะเป็นดีเจทำเพลงเขียนหนังสือทำพอดแคสต์แล้วก็ไปศึกษาเรื่องราวเกี่ยวกับการทำภาพยนตร์ด้วยนะคะและที่สำคัญนะคะหลังเกษียณแล้วเนี่ยจะมาเขาให้ความสำคัญกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้ากับความเป็นปัจจุบันมากขึ้นนะคะมากกว่าที่จะไปกังวลว่าวันพรุ่งนี้จะเป็นยังไงในอนาคตเนี่ยเขาจะทำได้อย่างที่เขาตั้งใจหรือเปล่าหรือการตั้งเป้าหมายของเขาที่เคยทำในวัยที่เขายังไม่เกษียณเนี่ยนะคะที่เคยเป็นความกังวลใจสิ่งเหล่านั้นไม่เกิดขึ้นหลังวัยเกษียณนะคะเนื่องจากเขาบอกนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยหลายคนอาจจะเคยคิดค่ะว่าอะไรที่เราเคยทำสำเร็จตอนที่เราทำงานอยู่ตอนที่เรายังไม่เกษียณแล้วเราจะนำ practice หรือว่าแนวทางปฏิบัตินั้นมาใช้ในวัยหลังเกษียณอาจจะไม่ถูกต้องนักนะคะเพราะว่าในความเป็นจริงเนี่ยนะคะเราอาจจะใช้คนละหลักการคนละทฤษฎีคนละวิธีปฏิบัติเลยก็ได้
ยกตัวอย่างนะคะอย่างเช่นในช่วงก่อนวัยเกษียณเนี่ยจามาลเขาเป็นคนที่มีความตั้งใจที่อยากจะเกษียณเร็วอย่างมากและเขาก็เลยตัดสินใจเก็บเงินถึง 90% ของรายได้เพื่อที่จะเกษียณได้อย่างรวดเร็วนะคะดังนั้นสิ่งที่เขาทำก็คือเขาทำงานอย่างหนักเวลาทุกวินาทีมีความหมายกับการหารายได้กับตัวเขาและเขาก็ต้องแลกมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพที่ทรุดโทรมลงหรือแม้แต่ความสัมพันธ์ที่อาจจะไม่ได้ดีมากนะเพราะว่าเวลาที่มีอย่างจำกัดก็ทำให้เขาโฟกัสไปแต่การทำงานหาเงินเพื่อเกษียณเร็วเพียงอย่างเดียวดังนั้นชีวิตหลังวัยเกษียณค่ะเขาตัดเรื่องเหล่านั้นออกไปเลยนะคะเพราะว่าเขาไม่ได้กังวลแล้วว่าจะมีเงินเพียงพอไหมเงินที่เขาหามาได้จะไปถึงเป้าหมายได้หรือเปล่าและเขาก็ไม่จำเป็นต้องแลกเวลาที่มีอยู่ไปกับอะไรดังนั้นหลักการวิธีปฏิบัติที่เคยใช้ก่อนวัยเกษียณกับหลังวัยเกษียณต่างกันสิ้นเชิงนะคะเคยเห็นแก่งานเห็นแก่เงินวันนี้เขาไม่สนใจสิ่งเหล่านั้นและเขาบอกเขาเห็นแก่สุขภาพเขาเห็นแก่ความสัมพันธ์มากกว่าค่ะฟังมาถึงตรงนี้หลายคนอยากรู้นะคะว่าแล้วตอนนี้ชีวิตของจามาลเป็นอย่างไรเขาบอกว่าไม่ว่าเขาจะได้เงินแค่ขั้นแรงขั้นต่ำคือประมาณชั่วโมงละ$5หรือว่าชั่วโมงละแค่100 กว่าบาทเนี่ยนะคะตัดภาพกลับมาจนถึงได้เดือนหนึ่งเนี่ยนะคะหลายแสนบาทเขาก็ยังใช้เงินแบบเดิมค่ะแม้ว่าเขาจะมีอิสรภาพทางการเงินแล้วแม้ว่าเขาจะเกษียณได้แล้วในวัยก่อน40นะคะแต่เขาบอกว่ากว่าจะตัดสินใจซื้อของที่มีราคามากกว่า$50หรือราวๆสักกว่า 1,500 บาทเนี่ยเขาคิดแล้วคิดอีกคิดหนักทีเดียวนะคะแต่อย่างไรก็ตามเขาเริ่มมีการปรับมุมมองแล้วก็เปลี่ยน mindset บ้างหลังจากเขาได้อ่านหนังสือที่ชื่อว่า Die with Zero ของ Bill Perkins นะคะหนังสือเล่มนี้กำลังบอกว่าเราเนี่ยนะคะควรใช้เงินแล้วก็ให้เงินคนอื่นอย่างคุ้มค่าตอนที่เรายังมีชีวิตอยู่นะคะเงินที่คุณหามาก็ใช้ไปเถอะค่ะและถ้ามีโอกาสแบ่งปันแล้วก็จะทำให้มันมีความหมายมากขึ้นไม่ว่ากับตัวเองกับครอบครัวกับสังคมหรือว่ากับประเทศก็จงใช้มันซะนะคะดังนั้นหนังสือเล่มนี้ก็เลยทำให้จามาลเขาเปลี่ยนวิธีคิดนิดหนึ่งนะคะเขาบอกว่าเขามีแผนและว่าจะใช้เงินจากที่เขาหามาได้ประมาณสัก 5% ต่อปีนะคะนั่นก็แปลว่าในปีนี้นะคะเขาจะใช้เงินจากดอกผลจากการลงทุนเนี่ยราว $185,000 หรือ$6,200,000 บาทนะคะซึ่งก็ต้องบอกว่ามากกว่าที่เขาเคยใช้มหาศาลทีเดียวนะคะแต่เขาก็จะพยายามปรับตัวกับสิ่งที่ตัวเองได้รับนั่นหมายความว่าเขาจะสร้างความสุขให้ตัวเองมากขึ้นแล้วก็ดูแลตัวเองมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดูแลสุขภาพหรือแม้แต่การให้ความสุขตัวเองด้วยการเที่ยวรอบโลกเป็นต้นนะคะอย่างไรก็ตามแม้จามาลเขาอายุยังไม่เยอะนะคะ40 ปีเองแล้วก็เพิ่งจะเกษียณได้1 ปีเต็มนะคะแต่ว่านั่นก็เป็นบทเรียนที่ทำให้เราเห็นค่ะว่าทำไมเขาถึงเกษียณได้ไม่ใช่แค่ความขยันความพยายามที่ทำให้เขาเนี่ยมีรายได้ไต่ขึ้นเป็นลำดับนะคะจนกระทั่งเป็นระดับท็อปของสหรัฐอเมริกาเลยนะคะแต่ว่าเขาเองยังใช้เงินน้อยมากเขาเองเก็บเงินเยอะมากนะคะแล้วเขาก็ออมและลงทุนหนักมากพร้อมกับมีเป้าหมายที่ชัดเจนแต่สิ่งที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือชีวิตหลังวัยเกษียณค่ะที่เขาบอกว่ามันไม่ใช่ปลายทางสักหน่อยเกษียณเป็นแค่อีก1 เฟสของชีวิตเท่านั้นเองดังนั้นวันนี้นะคะถ้าพวกเรากำลังตั้งเป้าหมายเกษียณสุขกันนอกจากเรื่องเงินที่เราพยายามที่จะไปถึงตามเป้าหมายแล้วนะคะลองวางแผนดูสักนิดนะคะว่าชีวิตหลังวัยเกษียณของเราจะใช้มันอย่างไรเราจะใช้มันให้มีความหมายมีคุณค่าแล้วก็เติมเต็มความสุขที่เราเคยต้องการได้มากน้อยแค่ไหนหรืออีกในหนึ่งนะคะจริงๆแล้วใครหลายคนที่รู้จักเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าเขาไม่ได้หยุดทำงานหลังวัยเกษียณนะคะตรงกันข้ามพอเขามีอิสรภาพทางการเงินแล้วเขายังทำงานหนักขึ้นด้วยซ้ำค่ะเนื่องจากเขารู้นะคะว่าสิ่งที่เขากำลังทำกำลังสร้างความหมายกำลังสร้างคุณค่ากำลังสร้างประโยชน์อะไรให้กับคนรอบข้างเขาอยู่บ้างนะคะเชื่อเหลือเกินว่าทุกคนค่ะมีคุณค่าในตัวเองในการที่จะแบ่งปันสิ่งที่คุณมีให้กับคนอื่นในมิติใดมิติหนึ่งเสมอดังนั้นวันนี้นอกเหนือจากการวางแผนเกษียณอย่างมีความสุขทั้งเรื่องเงินเรื่องสุขภาพเรื่องความสัมพันธ์แล้วอย่าลืมวางแผนสำหรับชีวิตหลังวัยเกษียณที่มีคุณค่าแล้วก็มีความหมายด้วยนะคะคุณจะได้มีความสุขทั้งก่อนเกษียณระหว่างเกษียณแล้วก็หลังเกษียณเลยค่ะ
ฟังบทความของทาง The New York Times นะคะในหัวข้อที่ว่า What happens to your brain when you retire นะคะเพื่อตอบคำถามที่หลายคนสงสัยนะคะว่าตกลงเนี่ยพอเราเกษียณแล้วเนี่ยสมองของเราจะเป็นอย่างไรบ้างค่ะเพราะว่าเราเคยได้ยินกันมาเยอะเลยนะคะว่าพอเกษียณแล้วไม่ได้ทำงานแล้วไม่ค่อยได้ใช้สมองแล้วสมองเราก็จะค่อยๆเสื่อมถอยลงไปเรื่อยๆนะคะงานวิจัยยืนยันเรื่องนี้มีหลายงานทีเดียวนะคะแต่อย่าเพิ่งตกใจไปนะคะเพราะว่ามีทางป้องกันและมีทางแก้ด้วยเหมือนกันมาเริ่มดูจากงานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับสมองโดยตรงก่อนนะคะโดยทางด้านของ Ross Andel ค่ะเป็นศาสตราจารย์ของทางวิทยาลัยในรัฐแอริโซนานะคะบอกว่าจริงๆแล้วพอศึกษาเรื่องเกี่ยวกับความชราเรื่องเกี่ยวกับสมองแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับสติปัญญาเนี่ยนะคะเขาบอกว่ามันก็เป็นจริงอย่างที่หลายคนเคยพูดไว้แล้วค่ะที่บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยก่อนเกษียณเราตื่นเช้าไปเจอเพื่อนฝูงในที่ทำงานมีการพูดคุยกันทั้งในเรื่องจิปาถะเรื่องการทำงานเรื่องโจทย์ของลูกค้าเรื่องความท้าทายที่เกิดขึ้นแล้วก็มีการแก้ปัญหาต่างๆนานากว่าจะจบวันเราก็ใช้สมองแล้วก็ใช้พลังกายพลังใจของเราไปเยอะทีเดียวเพื่อทำงานในแต่ละวันนะคะแต่พอเราผ่านไปประมาณสัก30 40หรือว่า50ปีพอเราถึงวัยเกษียณสิ่งที่เราเคยทำเป็นกิจวัตรตื่นเช้าเจอผู้คนทำงานแก้ปัญหามันไม่มีอีกต่อไปและพอเป็นแบบนั้นนะคะการใช้สมองของเราก็จะค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆค่ะซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นจริงนะคะสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือร่างกายของเราทุกส่วนก็จะปรับตัวและพอปรับตัวจากสิ่งที่ไม่ค่อยได้ใช้งานอย่างสมองก็เลยทำให้มีความเป็นไปได้นะคะที่สมองของเราจะเริ่มเสื่อมถอยจากการไม่ค่อยได้ใช้งานนั่นเองค่ะเรื่องนี้จริงๆก็คล้ายกับร่างกายของพวกเรานะคะปกติถ้าใครเป็นคนที่ออกกำลังกายอยู่แล้วหรือไม่ก็เป็นคนที่เดินเหินบ่อยๆใช้ร่างกายบ่อยๆถ้ามีช่วงจังหวะหนึ่งที่เราอาจจะไม่สบายหรือว่ามีภารกิจจนทำให้เราไม่สามารถใช้ชีวิตแบบแอคทีฟได้แบบเดิมสิ่งที่สังเกตได้ชัดเจนก็คือกล้ามเนื้อของเราจะฟีบลงจะเหี่ยวลงนะคะนั่นก็เป็นการปรับตัวของร่างกายเกิดการเสื่อมถอยจากการไม่ใช้งานก็เหมือนกับสมองเลยล่ะค่ะแต่ก็ไม่ใช่เรื่องของสมองหรือว่าความทรงจำเพียงอย่างเดียวนะคะอีกหนึ่งงานศึกษาที่น่าสนใจจากซีเฉินค่ะซึ่งเป็นรองศาสตราจารย์จากทางมหาวิทยาลัยเยลนะคะบอกว่าการที่เราเปลี่ยนชีวิตจากที่เคยยุ่งเหยิงในแต่ละวันกลายเป็นชีวิตที่ว่างขึ้นมีเวลามากขึ้นไม่ค่อยได้ทำอะไรเลยเนี่ยนะคะมันอาจจะส่งผลอยู่อย่างหนึ่งค่ะก็ทำให้คนคนนั้นเนี่ยนะคะรู้สึกว่าไร้ค่ารู้สึกท้อแท้บางคนรู้สึกเศร้าและบางคนนะคะถึงขั้นซึมเศร้าหรือรุนแรงถึงความจำเสื่อมได้เลยเหมือนกันดังนั้นงานวิจัยจากหลายแห่งก็ชี้ชัดนะคะว่าถ้าเราเกษียณปุ๊บสมองของเราที่ไม่ได้ใช้งานแบบเดิมปั๊บก็จะทำให้เกิดความเสื่อมถอยขึ้นแต่อย่างที่บอกไว้นะคะว่าเราอย่าเพิ่งตกใจอย่าเพิ่งเศร้าใจแล้วก็อย่าเพิ่งรู้สึกว่ามีแต่สิ่งไม่ดีเกิดขึ้นในวัยหลังเกษียณค่ะเพราะในความเป็นจริงนะคะสมองของพวกเราเองก็สามารถที่จะฟื้นฟูได้ด้วยเหมือนกันเรื่องนี้นะคะทางด้านของจาโคโม ปาซินีค่ะเป็นศาสตราจารย์จากทางมหาวิทยาลัยคาฟอสการีแห่งเวนิสนะคะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยแม้ว่าอายุของเราจะมากขึ้นแม้ว่าสมองของเราจะใช้งานน้อยลงแต่จริงๆเนี่ยบางส่วนก็สามารถฟื้นฟูได้ด้วยเหมือนกันนะคะถามว่าเราจะทำได้อย่างไรคำตอบก็คือมี5วิธีที่เราค่อยๆไล่ทำไปทีละสเต็ปได้เลยค่ะอย่างแรกเลยนะคะก็คือต้องวางแผนเพื่อรักษาสุขภาพของสมองค่ะโดยปกติแล้วเนี่ยนะคะเราอาจจะเกษียณปุ๊บเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราทำงานมาหนักแล้วอ่ะ20 30 40 ปีที่เราเนี่ยทำงานทุ่มเทแรงกายแรงใจแรงสมองของเรามันเหนื่อยเหลือเกินอยากจะหยุดอยากจะพักอยากจะเที่ยวอยากจะไปทำอะไรอย่างที่เราทำนะคะถามว่าทำแบบนั้นได้ไหมได้ค่ะแต่คำตอบก็คือมันอาจจะไม่ช่วยให้สุขภาพของสมองเราดีเท่าที่ควรนะคะดังนั้นทางด้านของดร.อลิสันมัวนะคะจากทางมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียซานดิเอโกก็เลยแนะนำค่ะว่าเราเนี่ยนะคะควรจะวางแผนไว้ตั้งแต่เนิ่นๆเพื่อที่จะรักษาสุขภาพของสมองของเราด้วยการหากิจวัตรใหม่ๆทำค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของร่างกายหรือว่าสมองของเราแต่ก็ไม่ควรเริ่มหากิจวัตรในวัยที่เราเกษียณแล้วนะคะเราควรจะตั้งเป้าเริ่มหากิจวัตรตั้งแต่วัยก่อนเกษียณสักประมาณ
2-3 ปีเพื่อเป็นการวอร์มอัพร่างกายเป็นการวอร์มอัพจิตใจและวอร์มอัพสมองของเราให้สามารถปรับตัวรับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตหลังวัยเกษียณได้ดังนั้นวันนี้ถ้าใครยังไม่เกษียณแล้วก็กำลังจะเกษียณเร็วๆนี้นะคะสิ่งสำคัญคือต้องรีบวอร์มอัพกิจวัตรของตัวเองให้สามารถรับมือกับวัยหลังเกษียณได้เพื่อจะได้เป็นการสร้างเสริมสุขภาพสมองให้ดีนั่นเองค่ะอย่างที่2นะคะก็คือเรื่องของการหาเป้าหมายในชีวิตนะคะปกติแล้วเป้าหมายในช่วงเวลาทำงานของแต่ละคนก็อาจจะเป็นเป้าหมายเรื่องของงานค่ะทำงานให้เสร็จทำงานให้สำเร็จทำงานให้ตอบโจทย์ลูกค้าตอบโจทย์หัวหน้าตอบโจทย์องค์กรหรือไม่ก็ตอบโจทย์ความต้องการในชีวิตของเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินทองเรื่องของความสัมพันธ์หรือว่าเรื่องของบุตรหลานก็ตามนะคะดังนั้นพอเกษียณแล้วเนี่ยเป้าหมายที่ส่วนใหญ่อาจจะไปผูกกับงานพอไม่มีหลายคนก็เลยค่อนข้างเคว้งค่ะเรื่องนี้เองนะคะทางด้านของจอห์นเบียร์ดนะคะศาสตราจารย์จากศูนย์การแพทย์วิทยาลัยโคลัมเบียบอกนะคะว่าถ้าเราเนี่ยนะคะมีเป้าหมายในวันที่เราทำงานพอเราเกษียณปุ๊บก็ควรจะมีเป้าหมายในวัยหลังเกษียณด้วยเช่นกันนะคะแต่ไม่จำเป็นต้องเหมือนกันค่ะเพราะว่าแต่ละคนอาจจะมีความชอบความถนัดหรือว่าสิ่งที่อยากทำในวัยเกษียณที่แตกต่างกันไปแต่สิ่งสำคัญคือเราต้องหาเป้าหมายใหม่ให้กับตัวเราเองนะคะลองคิดดูก็ได้ว่าวันนี้คุณคิดว่าเกษียณแล้วคุณอยากจะตั้งเป้าหมายอะไรให้กับชีวิตของตัวเองข้อที่3นะคะก็คือการเข้าสังคมอย่างสม่ำเสมอค่ะอย่าลืมนะคะว่าตอนที่เราทำงานเนี่ยเราตื่นมาตอนเช้าเราไปเจอผู้คนไปเจอเพื่อนร่วมงานไปเจอลูกค้าไปเจอทีมงานนะคะแต่พอเราเกษียณเราไม่เจอใครซึ่งก็อาจจะทำให้เรารู้สึกเหงาบ้างทำให้เรารู้สึกว่าขาดการพูดคุยหรือว่าปฏิสัมพันธ์กับผู้คนบ้างนะคะสิ่งสำคัญก็คือเราควรหาสังคมเพื่อไปต่อยอดหรือว่าสังสรรค์บ้างค่ะซึ่งก็ขึ้นอยู่กับว่าแต่ละคนนั้นมีสังคมมากน้อยแค่ไหนหรือว่าเราจะเลือกไปสังคมแบบใดนะคะจริงๆส่วนตัวเป็นเชื่อว่าสังคมในที่ทำงานดีๆก็มีนะคะเราอาจจะเชื่อมต่อกับคนกลุ่มเดิมๆแล้วก็ไปใช้ชีวิตหลังเกษียณให้มีความสุขด้วยการพักผ่อนกินข้าวไปเที่ยวพูดคุยแล้วก็พบปะกันบ้างก็ได้หรือบางคนนะคะหลังจากที่จบจากรั้วมหาวิทยาลัยมานะคะหรือไม่ก็จากเพื่อนในรั้วโรงเรียนเก่าๆในช่วงเวลาทำงานอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้แก่กันสักเท่าไหร่พอโตขึ้นก็มีภาระความรับผิดชอบที่มากขึ้นมีลูกหลานต้องดูแลพอเกษียณแล้วมีเวลามากขึ้นก็อาจจะไปพบเจอกับเพื่อนๆเหล่านั้นก็ได้หรือบางคนนะคะมีญาติสนิทมิตรสหายที่หายจากวงจรชีวิตไปนานนะคะเพราะว่ามีภาระแล้วก็ความรับผิดชอบที่แตกต่างกันในแต่ละช่วงวัยพอเกษียณแล้วก็อาจจะไปเจอกับสังคมเหล่านั้นก็ได้เช่นกันหรือบางคนนะคะถ้าบอกว่าเฮ้ยเราไม่ได้มีสังคมเดิมๆหรือว่าสังคมเดิมๆเองไม่ใช่สังคมที่เราอยากจะเข้าไปสุงสิงสักเท่าไหร่เราก็ลองหาสังคมใหม่ในวัยเกษียณก็ได้เช่นกันนะคะที่ง่ายที่สุดก็คือลองไปเป็นอาสาสมัครในองค์กรต่างๆที่เป็นองค์กรการกุศลดูก็ได้เชื่อไหมคะว่ากลุ่มคนเกษียณหลายคนนะคะก็มารวมตัวกันในองค์กรเหล่านี้นอกเหนือจากได้เข้าสังคมแล้วยังได้ทำประโยชน์ให้กับคนในกลุ่มใหญ่ด้วยเช่นเดียวกันค่ะอย่างที่4นะคะก็คือการลองทำอะไรใหม่ๆที่เป็นความคิดสร้างสรรค์นะคะแต่ละคนเองเนี่ยนะคะเชื่อเหลือเกินว่ามีความถนัดความชอบแล้วก็มีฝีมือหรือว่ามีศักยภาพที่ซ่อนอยู่นะคะเช่นบางคนเนี่ยปลูกต้นไม้เก่งมากนะคะอยากจะปลูกต้นไม้แต่ว่าไม่มีเวลาเลยตอนช่วงทำงานเกษียณปุ๊บนะคะก็อาจจะลองเพาะกิ่งเพาะชำดูก็ได้นะคะหรือบางคนเนี่ยถนัดเรื่องของการทำอาหารบางก็ถนัดพูดคุยนะคะจริงๆแล้ววันนี้โซเชียลมีเดียเปิดกว้างนะคะเราอาจจะลองคิดสูตรอาหารใหม่ๆเราอาจจะลองทำคอนเทนต์ใหม่ๆลงในโซเชียลมีเดียเพื่อที่จะเป็นการสร้างสรรค์ผลงานของตัวเราเองให้ออกสู่สาธารณะหรือบางคนชอบเก็บตัวนะคะก็ไม่เป็นไรค่ะเราทำเพื่อให้เราเนี่ยไม่เบื่อแล้วก็ได้คิดสิ่งใหม่ๆอย่างต่อเนื่องถ้าเป็นแบบนั้นได้ก็จะทำให้เรานะคะสามารถออกกำลังกายสมองไปได้ด้วยเช่นกันและสุดท้ายนะคะข้อที่5ก็คือออกกำลังกายค่ะจริงๆแล้วอาจจะไม่ใช่เรื่องของสมองโดยตรงแต่เป็นเรื่องที่เกี่ยวกันอย่างที่แยกไม่ออกเลยนะคะมีงานวิจัยหลายชิ้นทีเดียวนะคะที่บอกว่าสุขภาพกายกับสุขภาพสมองเนี่ยมีความสัมพันธ์กันอย่างมีนัยสำคัญนะคะดังนั้นถ้าเราอยากจะมีสมองที่สุขภาพดีกายเราก็ต้องแข็งแรงด้วยดังนั้นเราต้องออกกำลังกายสม่ำเสมอแต่ครั้นจะไปเริ่มออกในวัยหลังเกษียณเลยนะคะก็อาจจะมีความเสี่ยงนะคะเพราะว่าการออกกำลังกายหลายต่อหลายประเภทเนี่ยก็อาจ
อาจจะทำให้เกิดการบาดเจ็บได้ทางที่ดีนะคะเราควรรีบออกกำลังกายตั้งแต่เนิ่นๆตั้งแต่วัยก่อนเกษียณเลยค่ะซึ่งถ้าเราทำได้ตาม5ข้อนี้นะคะก็เชื่อเหลือเกินนะคะว่าเราสามารถที่จะมีสุขภาพสมองที่ดีขึ้นได้ไม่ยากสรุปกันอีกครั้งนะคะว่ามีอะไรบ้างอย่างแรกค่ะก็คือวางแผนเพื่อรักษาสุขภาพสมองของตัวเองนะคะวอร์มอัพไว้ตั้งแต่เนิ่นๆก่อนเกษียณเลยนะคะทำทีละนิดเวลาถึงเวลาเกษียณจะได้รู้สึกว่าเกิดอาการช็อกจนเกินไป2ก็คือหาเป้าหมายใหม่ๆในชีวิตนะคะ3คือการเข้าสังคมอย่างเสมอ4คือการลองทำอะไรใหม่ๆที่สร้างสรรค์และ5ก็คือการออกกำลังกายค่ะทำได้แบบนี้ไม่ต้องกังวลเรื่องของสมองจะแย่ลงนะคะตรงกันข้ามสมองของเราอาจจะดีขึ้นแล้วก็ดีในแบบที่เราอยากให้เป็นมากกว่าตอนที่เรายังไม่เกษียณด้วยซ้ำเพราะว่าเราดีไซน์หรือว่าออกแบบชีวิตเราได้นั่นเองค่ะหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะแล้วก็ช่วยให้ใครที่ติดตามคลิปนี้มีสุขภาพสมองที่ดีไปพร้อมๆกันไม่ว่าจะอายุ60 70หรือ80ก็ตามค่ะพูดถึงจิตแพทย์นะคะปกติแล้วก็จะเป็นคนที่คอยช่วยเหลือคนอื่นที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพจิตนะคะคอยให้คำแนะนำคำปรึกษาเป็นผู้ฟังที่ดีแล้วก็คอยไขข้อข้องใจในหลายประเด็นค่ะแต่วันนี้นะคะเราชวนมาฟังจิตแพทย์ท่านหนึ่งนะคะที่ท้ายที่สุดเขาต้องกลายเป็นคนที่เข้าพบนักบำบัดด้วยตัวเองคนนี้ชื่อว่าดรชูวาม่านะคะซึ่งเป็นจิตแพทย์ที่เคยให้สัมภาษณ์กับ CNBC Make It ค่ะเธอบอกว่าไม่เคยคิดเลยนะว่าคนที่เป็นจิตแพทย์อย่างตัวเองเนี่ยจะต้องเข้าพบนักบำบัดด้วยนะคะแต่สุดท้ายเขาต้องใช้เวลาถึง3 ปีด้วยกันค่ะเพื่อเข้ารับการบำบัดจากนักบำบัดนะคะแล้วก็มีค่าใช้จ่ายสูงถึง$450ต่อครั้งหรือครั้งหนึ่งเนี่ยต้องเสียเงินถึง 15,000 บาทโดยประมาณด้วยกันซึ่งเขาบอกนะคะว่ากว่าจะยอมรับแล้วก็เปิดใจในการรับการรักษาจริงๆเนี่ยก็เข้าสู่ช่วงท้ายๆของการรักษาแล้วนะคะช่วงแรกค่ะดร.วาร์มาบอกว่าเขาก็มีความกังขานะคะแล้วก็ไม่เชื่อสักเท่าไหร่รวมถึงคิดด้วยว่าการทำแบบนี้เสียเวลาชัดๆเราเป็นจิตแพทย์นี่ทำไมเราต้องไปพบนักบำบัดด้วยนะคะและเธอก็บอกว่าท้ายที่สุดสิ่งเหล่านั้นที่เธอเคยคิดนั้นคิดผิดหมดเลยค่ะสิ่งที่นักบำบัดมองเห็นแต่ตัวเธอไม่เคยมองเห็นเลยก็คือเธอนั้นกำลังอยู่ในภาวะเบิร์นเอาท์หรือว่าหมดไฟอย่างสมบูรณ์แบบเลยนะคะตารางงานของเธอแน่นหนักหนาสาหัสโดยที่เธอไม่รู้ตัวด้วยซ้ำค่ะถามว่าเธอเป็นใครนะคะต้องบอกว่าเธอเป็นคนที่เก่งมากนะคะย้อนกลับไปในช่วงปีสุดท้ายของการเรียนแพทย์เธอใช้เวลา1 เดือนเต็มในการเป็นผู้นำคลินิกผู้บาดเจ็บในแอฟริกาใต้นะคะหลังจากนั้นก็ไปเรียนต่อในด้านจิตเวชจบปีแรกค่ะก็ได้ทำวิจัยเกี่ยวกับความเข้าใจทางด้านวัฒนธรรมทำให้เขาเองนะคะต้องเดินทางไปประเทศต่างๆทั่วโลกเพื่อศึกษาว่าแต่ละวัฒนธรรมนั้นมีแนวทางในการดูแลสุขภาพจิตต่างกันอย่างไรและแน่นอนนะคะว่าต้องเดินทางไปเรียนรู้หลายวัฒนธรรมก็ต้องเดินทางหลายประเทศเธอเดินทางลาว30 กว่าประเทศด้วยกันค่ะการทำงานหนักขนาดนั้นนะคะตอนนั้นเธอมองว่าก็เป็นเรื่องปกตินี่นาแต่ว่าเขาไม่ได้ทันสังเกตค่ะว่าตอนนั้นเองเริ่มเอาสุขภาพของตัวเองไปแลกกับผลของงานมาแล้วคีย์เวิร์ดสำคัญของเรื่องนี้นะคะก็คือเวลาเราทำอะไรก็ตามแต่นะคะหลายๆครั้งเราอาจจะต้องกลับมาลองสังเกตตัวเองบ้างนะคะว่าสิ่งที่เราทำนั้นกำลังสร้างความทุกข์ใจให้กับเราหรือเปล่าแม้ว่าเราจะทุ่มเทมหาศาลกับสิ่งเหล่านั้นก็ตามและนั่นเป็นสิ่งที่ทำให้เธอนั้นคิดได้โดยที่มีนักบำบัดคอยไกด์ไลน์บอกเธอนั่นเองค่ะหลังจากเข้ารับการบำบัดประมาณ5 ครั้งนะคะนักบำบัดเนี่ยบอกกับดร.วาม่าบอกแบบนี้บอกว่าปกติเนี่ยเราจะไม่ค่อยใช้คำว่า masochist สักเท่าไหร่นะคะโดยเฉพาะเมื่อกำลังบำบัดหรือว่ากำลังพูดคุยกับคนที่เข้ามาขอคำแนะนำแต่บังเอิญเรื่องนี้นะคะมันตรงกับสิ่งที่คุณกำลังเป็นนักบำบัดคนนั้นก็เลยขอใช้คำว่า masochist กับดร.วาม่านั่นเองค่ะพร้อมบอกด้วยว่าเธอนั้นจำเป็นต้องทำอะไรบางอย่างแล้วนะคะดร.วาม่าอธิบายนะคะหลายคนอาจจะเคยได้ยินคำว่ามาโซคิสบ้างหรือบางคนไม่เคยได้ยินเลยนะคะมาโซคิสเนี่ยนะคะมักจะเป็นคำที่ทำให้คนไข้ที่เข้ารับการรักษารู้สึกไม่ค่อยสบายใจสักเท่าไหร่แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยอาจจะไม่ได้มองว่าคำนี้มันเกี่ยวข้องกับจิตวิทยาอย่างไรตรงกันข้ามนะคะไปมองว่าคำว่ามาโซคิสนั้นไปเกี่ยวข้องกับเรื่องทางเพ
ศเพียงอย่างเดียวแต่ว่าในเชิงจิตวิทยาค่ะทางด้านนักบำบัดแล้วก็ดร.วาม่าบอกนะคะบอกว่าจริงๆแล้วมาโซคิสเนี่ยคือความผิดปกติในด้านของบุคลิกภาพที่มีรูปแบบหรือว่าพฤติกรรมที่บั่นทอนแล้วก็ทำร้ายตัวเองโดยอาจจะไม่รู้ตัวนะคะแล้วก็ทำแบบนี้ต่อเนื่องไปเรื่อยๆดร.วาม่าบอกเลยนะคะว่าเธอไม่ได้ใช้คำนี้เพื่อกล่าวโทษใครนะเพราะตรงกันข้ามเธอเองกำลังถูกนักบำบัดบอกว่าเธอเป็นแบบนั้นด้วยซ้ำนะคะอย่างไรก็ตามค่ะพฤติกรรมดังกล่าวเนี่ยนะคะส่งผลให้คนคนนั้นที่มีพฤติกรรมแบบนี้เขาจะทำร้ายตัวเองโดยไม่รู้ตัวแล้วก็ทำต่อเนื่องไปเรื่อยๆแล้วก็คิดว่านี่คือสิ่งที่เขาตั้งใจเป็นสิ่งที่เขาทุ่มเทเป็นสิ่งที่เขาเนี่ยกำลังทำสิ่งที่ถูกต้องสิ่งที่ดีอยู่นะคะแต่การที่จะควบคุมชีวิตแล้วก็หาความสุขได้แท้จริงแล้วเราอาจจะต้องกลับมาตั้งคำถามกับตัวเองก็ได้นะคะว่าสิ่งที่เราทำอยู่นั้นเป็นสิ่งที่เราอยากทำจริงหรือไม่หรือสิ่งที่เราคิดว่าทำแล้วมันจะมีความสุขสุดท้ายมันกลายเป็นกลับมาทำร้ายตัวเราเองกันแน่แต่ก่อนจะไปดูวิธีนะคะว่าแล้วถ้าเราบังเอิญมีลักษณะคล้ายกันนะคะคือทุ่มเทกับอะไรบางอย่างทำงานมากซะเหลือเกินจริงจังกับสิ่งที่ได้รับมอบหมายมาหรือว่าบังเอิญสิ่งที่เราทำที่คิดว่าเป็นประโยชน์กับคนรอบข้างแต่กลับเป็นโทษกับตัวเราเองเนี่ยนะคะพฤติกรรมเหล่านี้มันเป็นอย่างไรมีข้อสังเกตบางประการที่น่าสนใจนะคะอย่างแรกค่ะก็คือเรามักจะใช้พฤติกรรมเหล่านี้กับความสัมพันธ์ของเราพฤติกรรมนี้นะคะอาจจะอยู่ในรูปแบบของการเสียสละตัวเองมากจนเกินไปไม่ว่าจะกับเพื่อนร่วมงานกับเพื่อนหรือว่ากับคนรักนะคะแล้วก็จะเป็นรูปแบบของโหมดตามใจคนอื่นนะคะเขาใช้คำว่า people pleasing นะคะคืออีกในหนึ่งก็อาจจะเรียกว่าเป็น Mr. Yes ก็ได้นะคะใครขออะไรให้ทำหมดเลยโดยไม่เคยปฏิเสธค่ะการทำแบบนี้ตลอดเวลานะคะเชื่อหรือเปล่าว่าบางทีก็กลายเป็นโทษกับตัวเองโดยไม่รู้ตัวค่ะเพราะการที่เราเป็นมิสเตอร์เยสเป็น people pleasing คือได้หมดเลยทำให้ทุกอย่างโอเคค่ะโอเคครับเนี่ยนะคะมันทำให้เรากลับกลายเป็นการดึงดูดคนที่เอาเปรียบเข้ามาหาเราค่ะเพราะคนเหล่านั้นก็จะรู้ว่าไม่ว่าจะไหว้วานอะไรจะขอให้ทำอะไรจะใช้ให้ทำอะไรจะร้องขอให้ช่วยเหลือแบบไหนยังไงคนนี้ก็ทำให้อยู่แล้วค่ะเพราะอย่าลืมนะคะว่าเวลามีการกระทำบางอย่างเกิดขึ้นก็จะมีคนที่ให้ก็คือเป็นคนที่ give กับคนที่รับหรือเป็นคนที่ take เสมอค่ะดังนั้นเมื่อคนที่เป็นพฤติกรรมแบบนี้เป็น people pleasing ก็คือเป็นคนชอบให้ก็จะมีบางฝ่ายค่ะเน้นว่าตัวเองจะต้องเป็นผู้รับเพียงอย่างเดียวซึ่งสิ่งเหล่านั้นนะคะก็จะตามมาด้วยความเหนื่อยล้าทางกายแล้วก็ใจที่ค่อยๆสะสมมาเรื่อยๆค่ะเพราะว่าบางครั้งเราอาจจะต้องรับผิดชอบงานนี้เพียงคนเดียวทั้งที่จริงๆแล้วควรจะทำกันเป็นทีมแต่ว่าทุกคนกลับบอกว่าเราน่าจะทำได้ดีงั้นขอความช่วยเหลือให้เราทำเลยละกันเป็นต้นนะคะแต่ก็ไม่ได้มาแค่ในเรื่องของงานละค่ะบางทีก็มาในรูปแบบของความสัมพันธ์ในรูปแบบของมิตรภาพหรือว่าในรูปแบบของครอบครัวหรือว่าเพื่อนร่วมงานด้วยเช่นกันนะคะนั่นคือสิ่งที่มักจะเกิดขึ้นลองสังเกตดูค่ะส่วนที่2นะคะที่อาจจะพอเป็นข้อสังเกตได้สำหรับพฤติกรรมแบบนี้ก็คือการทำงานของตัวคุณเองค่ะพฤติกรรมแบบนี้นะคะแสดงให้เห็นว่าคนเราทุกคนแหละค่ะเวลาเริ่มต้นทำงานเราก็อยากที่จะเติบโตในหน้าที่การงานนะคะอยากจะได้มีความรับผิดชอบที่สูงขึ้นเพื่อความก้าวหน้าในอาชีพเพื่อความภูมิใจของตัวเองแล้วก็เพื่อรายได้ที่ดีขึ้นในอนาคตนะคะแต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือไม่ว่าจะอยู่ในวงการไหนก็จะมีคนบางกลุ่มที่ทำงานหนักจนเกินไปเสมอแล้วเขาก็จะรู้สึกว่าตัวเองยังทำได้ไม่ดีพอนะคะมีตัวอย่างของหลายอาชีพทีเดียวอย่างเช่นทนายค่ะก็จะมีทนายความอาสาบางคนนะคะทำงานเพื่อสังคมโดยไม่ได้รับค่าตอบแทนคนกลุ่มนี้เขาก็มองว่าเขากำลังเสียสละกำลังช่วยเหลือสังคมหรือว่าช่วยเหลือผู้คนยากไร้และแน่นอนนะคะว่าเขาก็ไม่ได้อะไรเป็นการตอบแทนแต่ว่าสุดท้ายเขาอาจจะเหนื่อยล้าสะสมเกินไปก็ได้หรือแม้แต่นักข่าวนะคะที่หลายคนก็ต้องลงพื้นที่จริงณที่เกิดเหตุไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ที่น่าจะเป็นอุบัติเหตุร้ายแรงหรือว่าเป็น
เหตุการณ์ที่มีความเสี่ยงต่อชีวิตแล้วก็ทรัพย์สินนะคะซึ่งนักข่าวหลายคนก็ตัดสินใจที่จะทุ่มเทสภาพกำลังกายสภาพกำลังใจของตัวเองเพื่อทำหน้าที่เหล่านั้นแต่ลืมไปว่าสิ่งเหล่านั้นก็อาจจะเพิ่มความเสี่ยงให้กับสุขภาพของตัวเขาเองด้วยเหมือนกันไม่เว้นแม้แต่เกษตรกรนะคะหรือว่าพนักงานในองค์กรไม่แสวงหากำไรหรือแม้แต่คนที่เป็นหน่วยรบแนวหน้าที่ต่างจะต้องเสียสละตัวเองเสมอนะคะซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยนะคะก็อาจจะส่งผลให้ความเครียดความกดดันหรือว่าการที่เสียสละมากขนาดนั้นกระทบกับสุขภาพกายสุขภาพใจแบบค่อยๆส่งผลให้กับตัวเองได้รับแรงกดดันโดยไม่รู้ตัวทีนี้พอเรารู้แล้วนะคะว่าคนที่จะมีพฤติกรรมที่มีความเสี่ยงคล้ายๆกับที่ดร.วาม่าเป็นแล้วก็นักจิตบำบัดเนี่ยเป็นคนสะกิดให้เธอรู้ว่าเธอเป็นอยู่เนี่ยนะคะเป็นยังไงเราก็มาดูถึงวิธีที่จะจัดการแล้วก็ออกจากวงจรอุบาทนี้กันดีกว่านะคะวิธีที่จะทำลายพฤติกรรมเหล่านี้เนี่ยนะคะก็มีด้วยเหมือนกันเพราะว่ามีข่าวดีค่ะเนื่องจากว่าพฤติกรรมที่เราคุยกันไปนะคะเป็นคนที่ people pleasing หรือว่าเป็นคนที่ทุ่มเทกับอะไรบางอย่างมากจนเกินไปจนเหนื่อยล้าร่างกายจิตใจแล้วก็ทำให้เบิร์นเอาท์ในท้ายที่สุดเนี่ยสิ่งนี้ไม่ใช่เป็นสิ่งที่ถูกกำหนดเอาไว้แล้วนะคะแต่ว่าเป็นสิ่งที่เราเป็นผู้เลือกค่ะดังนั้นถ้าเราเลือกจะทำแบบนี้เราก็เลือกที่จะไม่ทำแบบนี้ได้ด้วยเหมือนกันนะคะทีนี้ถามว่าเราต้องเริ่มจากอะไรอย่างแรกสำคัญที่สุดค่ะคือการฟังร่างกายของคุณเองนะคะลองสังเกตดูก็ได้นะคะว่าเราต้องพยายามโดบกาแฟหรือว่าโดบเครื่องดื่มชูกำลังอย่างต่อเนื่องเพื่อให้ร่างกายไหวที่จะทำต่อไปหรือเปล่านะคะไม่ว่าจะเป็นการทำงานหรือว่าช่วยเหลือใครก็ตามถ้าเป็นแบบนั้นก็อาจจะเป็นสัญญาณแล้วว่าคุณกำลังใช้ร่างกายของคุณเกินศักยภาพที่ร่างกายจะไหวเพราะว่าร่างกายเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์นะคะเมื่อเขาทำงานจนถึงระดับหนึ่งแล้วเขาบอกว่าเฮ้ยถึงเวลาพักแล้วเขาก็จะเตือนให้เรารู้สึกว่าต้องงีบนะต้องนอนนะหรือไม่ก็ต้องพักแล้วนะคะแต่ถ้าเราไปฝืนร่างกายแล้วก็ใช้มันหนักขึ้นก็อาจจะทำให้เราพอสังเกตตัวเองได้ว่าเนี่ยแหละเราต้องเริ่มฟังร่างกายตัวเองแล้วนะคะหรือบางคนก็อาจจะมีพฤติกรรมแปลกๆนะคะเช่นกัดเล็บนะคะหรือไม่ก็แคะเล็บนะคะหรือไม่ก็มีพฤติกรรมที่สะท้อนว่าตัวเองกำลังอยู่ในภาวะกดดันหรือว่าไม่พร้อมจะทำสิ่งต่อไปแต่ยังต้องฝืนทำเป็นต้นถ้าเป็นแบบนั้นนะคะดร.วาม่าบอกว่าเนี่ยเป็นสัญญาณแล้วว่าคุณกำลังฝืนตัวเองค่ะเพราะฉะนั้นเริ่มต้นจากการฟังเสียงร่างกายของตัวเองก่อนนะคะแล้วต่อมาอย่างที่2ค่ะก็คือฟังเพื่อนกับคนรอบข้างของเราเนี่ยแหละค่ะบางครั้งนะคะการเสียสละของเราหรือว่าการทุ่มเทของเรามากจนเกินไปอาจจะไปส่งผลกับคนรอบข้างได้นะคะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเป็นคนในครอบครัวหรือว่าเป็นคนรักของเรานะคะโดยถ้าวันไหนนะคะเธอทำงานหนักจนเกินไปตอบอีเมลทั้งคืนทำงานทั้งวันไม่มีเวลาเล่นกับลูกสาวของเธอนะคะลูกสาวก็จะมาร้องขอนะคะแล้วก็มาเตือนเธอด้วยความเป็นเด็กของเขาเนี่ยแหละค่ะเธอเองบอกว่าไม่เคยที่จะปัดทิ้งเลยนะคะตรงกันข้ามจะรับฟังอย่างตั้งใจแล้วก็จะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเพราะนี่คือเสียงเตือนจากคนรอบข้างที่รักเธอก็คือลูกสาวนั่นเองค่ะส่วนที่3นะคะก็คือลองฟังเสียงหัวใจของตัวเองค่ะโดยปกติแล้วนะคะเชื่อเหลือเกินว่าคนที่เป็น people pleasing เนี่ยนะคะเขาก็จะมีระบบอัตโนมัติในการตอบรับค่ะเช่นสมมติว่าช่วยนิดหน่อยได้ไหมก็จะตอบทีว่าได้ค่ะทำอันนี้หน่อยได้ไหมได้ครับนะคะแต่ว่าถ้าเราอยากจะฟังเสียงหัวใจของตัวเองนะคะคำแนะนำของดร.วาม่าก็คือไม่ว่าจะตอบตกลงหรือว่าตอบปฏิเสธอะไรก็ตามแต่นะคะลองคิดสักนิดตั้งคำถามกับตัวเองสักหน่อยนะคะว่าเราอยากทำสิ่งนั้นจริงๆหรือเปล่าเราไม่อยากทำสิ่งนั้นจริงๆหรือไม่นะคะเพราะว่าหลายครั้งนะคะเมื่อมีคนร้องขอความช่วยเหลือจากตัวเราค่ะเสียงเล็กๆข้างในของเราเนี่ยแหละก็จะเป็นตัวบอกอยู่แล้วนะคะว่าเราพร้อมหรือไม่พร้อมที่จะช่วยเหลือในเวลานั้นในสุขภาพร่างกายของเราแบบนั้นในสติปัญญาของเราในช่วงเวลานั้นหรือว่าความพร้อมทั้งกายทั้งใจของเราณขณะนั้นๆนะคะซึ่งถ้าเราฟังเสียงหัวใจตัวเองอยู่บ้างนะคะเราก็จะตอบรับหรือว่าตอบปฏิเสธแบบเป็นตัวเองมากที่สุดแล้วก็ไม่เหนื่อยจนเกินไปทั้งกายทั้งใจฟังมาถึงตรงนี้นะคะหลายคนอาจจะตั้งคำถามนะคะว่ามันเกี่ยวอะไรกับเกษียณสุขนะคะสิ่งที่กำลังอยากชวนคิดชวนคุยและชวนทำก็คือเวลาเราพูดถึงเรื่องการวางแผนเกษียณสิ่งหนึ่งที่เรามักจะคุยกัน
กันเสมอในตลอดหลาย EP ที่ผ่านมาก็คือเรื่องของการวางแผนด้านการเงินค่ะหลายคนก็ทุ่มเทกับการวางแผนเกษียณโดยเฉพาะการเตรียมเงินให้พอสำหรับวัยเกษียณมากเหลือเกินนะคะวันนี้เราอาจจะต้องกลับมาคิดอีกครั้งนะคะว่าการทุ่มเทของเราในวันนี้กำลังเบียดเบียนตัวเราเองแล้วก็ทำให้เราเนี่ยไม่มีความสุขแล้วก็กลายเป็นสร้างความทุกข์ให้กับตัวเองหรือเปล่าเช่นเราทำงานหนักเกินไปไหมปกติทำ8 ถึง 10 ชั่วโมงบ้าง12 ชั่วโมงเรากำลังทำ15 16 17 ชั่วโมงหรือเปล่าถ้าเป็นแบบนั้นก็อาจจะทำให้การทุ่มเทของเรากลายมาเป็นการสะสมและสร้างความทุกข์ของเราได้ในท้ายที่สุดเราตั้งใจเก็บออมจนลืมคิดถึงความสุขในปัจจุบันมากไปหรือไม่นะคะเชื่อเหลือเกินว่าหลายคนที่วางแผนเกษียณสุขเนี่ยก็จะพยายามทุ่มเทร่างกายจิตใจแล้วก็กำลังเงินของตัวเองด้วยการมีวินัยในการเก็บออมและลงทุนสม่ำเสมอค่ะแต่ว่าถ้าทำให้เราเนี่ยนะคะเห็นปลายทางที่มีความสุขที่มีความหมายอยู่ระยะไกลแต่ว่าในวันนี้มันทุกข์เหลือเกินมันห่อเหี่ยวเหลือเกินอันนั้นก็อาจจะไม่ใช่สิ่งที่ทำให้เรามีความสุขในปลายทางได้เพราะว่าความสุขในปลายทางจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเราสะสมความสุขระหว่างทางด้วยนะคะดังนั้นเวลาจะทุ่มเทกับอะไรโดยเฉพาะเรื่องของการวางแผนเกษียณอย่าลืมว่าสิ่งที่เราค่อยๆสะสมในวันนี้จะมีผลอย่างมากต่ออนาคตของเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพกายสุขภาพใจสุขภาพการเงินหรือแม้แต่ความสัมพันธ์ด้วยนะคะเราคงไม่สามารถแข็งแรงได้ถ้าตลอดชีวิตก่อนวัยเกษียณเราใช้ชีวิตแบบไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคะนอนก็ดึกกินก็ไม่ดีกำลังกายก็ไม่ออกหรือไม่ก็เลือกกินแต่จังก์ฟู้ดนะคะถ้าเป็นแบบนั้นก็ไม่น่าจะทำให้เราสุขภาพกายดีได้ในตอนท้ายหรือแม้แต่สุขภาพใจสุขภาพการเงินถ้าเราไม่เริ่มบริหารไม่เริ่มจัดการตั้งแต่วันนี้โดยเฉพาะเรื่องของความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้างด้วยเนี่ยก็เป็นไปได้ยากที่เราจะมีความสุขในระยะไกลนะคะดังนั้นความสุขในระยะยาวจะเกิดขึ้นได้ก็คือเราต้องสะสมตั้งแต่วันนี้ทีละนิดทีละนิดค่ะนั่นก็เป็นสิ่งที่อยากชวนคิดนะคะว่าเวลาเราทุ่มเทกับอะไรบางอย่างไปอย่าลืมนะคะว่านั่นเป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่สะท้อนถึงความตั้งใจแล้วก็เป็นสิ่งที่ทำให้เราเห็นคุณค่ากับสิ่งที่เรากำลังทำแต่ก็อย่าให้บั่นทอนจนกระทั่งส่งผลให้เราเกิดความทุกข์นะคะทำทุกอย่างให้พอดีจะได้มีความสุขแบบยาวๆค่ะ